สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาเวลาอื่นบ้างนะจริงๆผมก็อยากจะทำแบบนี้มานานแล้วนะครับว่าเราจะมาเวลาช่วงที่คนไม่คุ้นเคยนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมาในช่วงตอนบ่ายของที่อเมริกาก็ได้ซึ่งที่ประเทศไทยตอนนั้นก็คงจะเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้รอดูอีกทีว่าจะทำแบบนั้นเมื่อไหร่นะครับวันนี้ก็คุยได้เรื่องทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไม่เคยมาฟังมาก่อนนะครับก็บอกไว้เลยว่า อย่าส่งคำถามซ้ำนะครับเพราะว่ามันเยอะแล้วผมก็พยายามอ่านทุกอันเท่าที่จะอ่านได้อยู่แล้วนะครับในวันพรุ่งนี้จะเป็นไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์นะครับก็คือเมมเบอร์เนี่ยส่งข้อความได้นะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือสามารถฟังได้อย่างเดียวแต่ว่าเราไม่ได้ดูว่าเขาจะส่งคำถามอะไรได้เนาะในกรณีนี้ ไลฟ์กี่โมงไม่เป็นเวลาเลยครับผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามใจตัวเองนะครับดังนั้นเราจะไม่ใช่คือผมเนี่ยไม่ใช่รายการทีวีไม่ใช่รายการออนไลน์อะไรทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมาเมื่อไหร่นี่ก็คือเมื่อนั้นนะครับเราไม่ได้มีกำหนดการชัดเจนเท่าไรนะครับแต่ว่าที่มีก็คือวันเสาร์นี้ตอนทุ่มหนึ่งที่ประเทศไทยนะครับเสาร์นี้เลยนะก็จะมีไลฟ์คู่กับน้องเอมนะครับช่อง Emuno นั่นแหละนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าวันนั้นจะคุยอะไรกันบ้างนะครับผมก็กะว่าจะคิดสดตอนนั้นเลยว่าเราอยากจะคุยแล้วก็คุยตอนนั้นนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับวันนี้ไลฟ์ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราจะยังไงดีเนาะ นอนดึกภูมิตกผื่นแดงขึ้นหน้าอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจนะคือจริงๆอะนอนดึกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับแต่ว่ามันต้องนอนให้พอนั่นแหละถึงจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเราได้นะถ้าเรานอนดึกแล้วเรานอนไม่พอนี่ก็ได้มีปัญหาแน่นอนที่สำคัญคือถ้าเรานอนได้น้อยล่ะก็ต้องเป็นการนอนน้อยที่มันมีคุณภาพสูงที่สุดเพราะว่าถ้าคุณลองคิดดูถ้าคุณนอนดึกอะมันจำเป็นต้องนอนดึกเพราะว่าเหตุผลอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วถามว่านอนพอไหมบอกว่านอนพอไม่ได้เพราะตอนเช้าก็ต้องรีบไปอยู่ดีถ้างั้นก็ต้องถามอีกว่าแล้วที่นอนน้อยเนี่ยมันนอนมีคุณภาพหรือเปล่าใช่ไหมเพราะถ้านอนไม่มีคุณภาพก็ไม่มีอะไรดีสักอย่างนอนก็ดึกนอนก็น้อยแล้วกูยังคุณภาพยังไม่มีอีกนะครับดังนั้นถ้าเราเป็นพวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมาเน้นที่คุณภาพการนอนหลับของเราให้มันมีคุณภาพสูงที่สุดเดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดกันว่าทำยังไงให้คุณภาพการนอนหลับของเรามันสูงที่สุดนะครับ นี่แหละนอนดึกจากเชียงใหม่ก็เดี๋ยวลองดูนะครับเคยเครียดสะสมจนมี brain fog ไหมไม่เคยมีเลยครับสำหรับผมความเครียดมันไม่เคยอยู่ในหัวนานขนาดนั้นนะครับผมสามารถปล่อยมันทิ้งไปได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วถ้าปล่อยไม่ได้ก็ไปออกกำลังกายมันก็หายไปเองนะครับถุงน้ำในรังไข่หลายใบลดความอ้วนยากมีวิธีลดความอ้วนไหมมีครับความอ้วนเนี่ยไม่มีทางจะอ้วนได้ถ้าเกิดคุณไม่กินเข้าไปถ้าคุณไม่กินยังไงน้ำหนักเราก็ไม่เพิ่มเราไม่สามารถสังเคราะห์น้ำหนักจากอากาศได้นะครับนั้นข้อแรกก็คือมันต้องอยู่ที่จิตใจก่อนเลยนะครับจิตใจเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยเราจะไปโทษว่าเฮ้ยเรามีโรคนั้นทำให้อ้วนอันนี้ไม่ได้นะครับเราต้องโทษว่าทำไมปากเรามันถึงอยากจะกินเข้าไปถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณลดยากมากเดี๋ยวนี้ก็ ใช้ยาฉีดที่มันช่วยลดความอ้วนโดยให้หมอเป็นคนปรับยาเนี่ยก็สามารถที่จะลดได้แล้วนะครับแต่แน่นอนทั่วไปเนี่ยผมจะไม่ได้ให้เริ่มจากยาก่อนผมจะประเมินที่คนไข้ก่อนเลยเพราะว่าจิตใจเรามันอยู่เหนือทุกสิ่งถ้าเราจะเอาให้ได้เนี่ยมันยังไงก็ทำได้เพราะคุณคงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมคนที่เขาอ้วนแบบหลายร้อยกิโลอย่างเงี้ยแล้วก็ลดลงมาด้วยความพยายามล้วนๆเลยมันทำได้ไม่มีการบอกว่าทำไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับ จริงแต่เดี๋ยวนี้มันจะง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนยาอะไรก็ไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้ก็มียาเยอะแยะที่จะทำได้นะครับอืมมีบอลยูโรนอนไม่ค่อยพอก็นั่นสิครับนอนไม่สนิท overtrain ทานไม่ถึงจังหวะกินไอติมช็อกโกแลตช่วยได้หรือเปล่าช่วยไม่ได้ครับ คือก่อนที่คุณจะมาดูว่าจะนอนยังไงให้มันมีคุณภาพดีอะอ่คุณต้องผ่าน2ข้อแรกมาก่อนข้อแรกคุณจำเป็นจะต้องนอนดึกหรือเปล่าจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นก็ก็นอนให้มันเร็วขึ้นถูกไหมครับอันนี้ถามก่อนเลยจำเป็นหรือเปล่าโอเคถ้าบางคนจำเป็นเช่นมันใกล้สอบแล้วอะอยากจะอ่านหนังสือให้มันเยอะที่สุดหรืองานที่ทำเนี่ยกำลังมีเหตุที่เร่งด่วนที่เราต้องทำจนถึงดึกนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุจำเป็นที่จำเป็นจะต้องทำโอเคถ้าคุณมีความจำเป็นมันก็ต้องทำนะครับแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าไปทำทีนี้ถ้านอนดึกแล้วเนี่ยนะครับมีความจำเป็นไหมที่จะต้องนอนน้อย
บางคนโอเคมันทำงานช่วยไม่ได้เนี่ยนอนเที่ยงคืนแล้วก็ต้องตี5ตื่นแล้วอะไรเงี้ยมันจำเป็นเพราะว่างานตอนนี้กำลังเร่งเราก็ต้องรีบทำให้มันได้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะมันจะไม่มีงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตมันจะเป็นแค่บางช่วงเท่านั้นแหละถ้าคุณจะต้องทำอย่างงี้ทุกวันนะมันหมายความว่ามีเหตุผลอยู่แค่2ข้อเท่านั้นแหละข้อแรกงานนั้นไม่ใช่งานที่เหมาะกับคุณอีกต่อไปแล้วครับมันจะใช้งานคุณเยี่ยงท่าสอย่างงี้ไปเรื่อยๆเงินเดือนก็จะไม่เพิ่มขึ้น นะครับแล้วสุขภาพคุณก็จะเสื่อมลงตามวัยแล้วสุดท้ายคุณก็จะมีโรคอะไรสักอย่างตามมานะครับหรืออันที่2คุณจัดการตัวเองไม่ดีทำให้หน้าที่การงานของคุณมันดูหนักกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับดูหนักกว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็การอ่านหนังสือก็แบบเฮ้ยเราจะอ่านอย่างนั้นทุกวันมันเป็นไปไม่ได้ตอนแรกมันอาจจะทำได้เพราะว่าเราอายุน้อยแต่พออายุเยอะขึ้นมันก็ไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าเป็นกรณีที่คุณนอนดึก แล้วคุณต้องนอนน้อยคุณต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ยงานเนี่ยที่เราทำอยู่อะมันเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือมันหลอกให้เราต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแบบนี้นะครับอันที่2คนอื่นที่ทำงานภาวะเดียวกับคุณเนี่ยเขายังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยไม่มีความสามารถในการจัดการให้หน้าที่การงานของเรามันเร็วขึ้นได้เพราะบางครั้งแค่เราปรับปรุงการงานของเรามันก็ทำให้ดีทุกอย่างได้นะครับ เช่นของผมเนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆช่วงแรกที่ผมยังปรับอะไรไม่ได้เนี่ยผมก็มาทำงานเหมือนคนทั่วไปแหละ7โมงเช้า7โมงครึ่งแล้วก็กว่าผมจะเขียนทุกอย่างเสร็จเนี่ยบางทีเที่ยงคืนตี1ตี2อย่างเงี้ยแล้วก็อีกวันหนึ่งก็6โมง7โมงก็ตื่นมาใหม่แล้วนะครับมันทำให้เหนื่อยนะครับเหนื่อยโดยไม่ใช่เหตุเลยสุดท้ายผมก็เปลี่ยนแปลงวิธีในการทำงานบอกว่าโอเคถ้ามันเป็นอย่างงั้นใช่ไหมผมจะมาตั้งแต่เช้าแล้วถึงโรงพยาบาลตี5เลยนะครับ แต่ตี5น่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยไม่มีคนรบกวนทำให้ผมสามารถที่จะอ่านเคสต่างๆในเวลาเช้าได้เข้าใจทุกอย่างวางแผนให้ครบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับพอถึงเวลาไปดูคนไข้มันก็เร็วนะครับเสร็จปุ๊บผมก็เขียนโน้ตทุกอย่างเสร็จเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นผมกลับบ้านเนี่ยเกือบจะทุกวันน่ะ4โมงกลับบ้านแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยกลับบ้านก็ไม่ต้องเอางานแบกไปทำที่บ้านคือไม่เคยมีแบบว่าเที่ยงคืนตี1ตี2ยังมานั่งดูเคสเขียนโน่นเขียนนี่อยู่นะครับไม่มีนะ 4โมงเย็นเรียบร้อยกลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็สามารถสอนนักศึกษาแพทย์ทำงานอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ทุกอย่างเพียงแค่ปรับเวลาแล้วก็ปรับวิธีในการทำงานแค่นั้นเองนะครับมันจะไม่ควรจะเหนื่อยเกินไปโอเคแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณหาเหตุผลไม่ได้แล้วว่ามันมีเหตุผลและจำเป็นในช่วงนี้มันต้องนอนน้อยเพราะว่างานมันรัดตัวเหลือเกินมันต้องรีบทำให้เสร็จพรอเจกต์มันเร่งแล้วเนี่ยมันต้องนอนน้อยอะก็ต้องมาดูกันที่คุณภาพของการนอนหลับแล้ว ทำยังไงให้คุณภาพการนอนหลับสูงที่สุดนะครับอันแรกเลยนะครับคุณต้องเอาเรื่องที่มันวุ่นวายในหัวคุณออกไปให้หมดก่อนคุณจะนอนเพราะมิฉะนั้นมันจะทำให้คุณคิดมากในเวลานอนแล้วมันก็จะนอนไม่หลับนอนก็ไม่ดีนอนแล้วก็กังวลเดี๋ยวก็จะตื่นมาเรื่อยๆทำให้มันเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นมันก็นอนไม่พอนะครับงั้นในช่วงก่อนนอนเนี่ยนะครับ ควรจะมีช่วงเวลาหนึ่งเอาสมองของเราไปทำอย่างอื่นเสียการทำสมาธิเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณทำสมาธินะไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิคุณจะนอนสมาธิก็ได้หรือคุณจะเดินวนไปวนมาเป็นเดินจงกรมแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ขอให้เราโฟกัสกับการหายใจหรือโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ คุณอาจจะใช้วิธีในการกำหนดลมหายใจอย่างที่หลายๆคนคงทราบนะพุทโธหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือคุณจะใช้การกำหนดด้วยการมองก็ได้นะครับเช่นคุณมองต้นไม้ที่มันอยู่ข้างๆหรือมองเฟอร์นิเจอร์ในห้องแล้วก็พิจารณาให้มันละเอียดนะครับคือมองว่าตัวนี้โซฟาสีนี้ซื้อมาเมื่อไหร่ลักษณะเป็นยังไงเป็นหนังอะไรจับแล้วมันอุณหภูมิเป็นแบบไหนขนาดเท่าไรดูรายละเอียดมีรอยเปื้อนอะไรไหม คือเอาสมาธิเราไปผูกกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าไม่ให้สิ่งที่มันกังวลตลอดทั้งวันอะมันแทรกเข้ามาในหัวได้นะครับเช่นเราอาจจะกังวลว่างานเราจะเสร็จไหมหัวหน้าเราจะว่ายังไงเพื่อนจะส่งงานมาทันหรือเปล่าไอ้พวกเนี้ยต้องเอาออกไปจากหัวให้หมดในช่วงเวลานั้นนะครับบางคนอาจจะใช้การทำสมาธิโดยการทำโยคะก่อนนอนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำก่อนนอนเพื่อเคลียร์เอาของที่มันเป็นขยะทั้งหลายแหล่ออกไปจากหัวเราก่อนที่จะนอนมันจะได้นอนหลับได้สบาย การจัดสิ่งแวดล้อมในที่นอนของเราให้มันดีเสียเงียบมืดเย็นไม่มีอะไรทั้งแสงและเสียงรบกวนแต่อย่างใดนะครับต้องจัดให้มันเป็นแบบนี้แล้วถ้าทำสมาธิแล้วมันยังคิดอยู่นะมีสมุดไว้เล่มหนึ่งข้างหัวเตียงคิดอะไรเขียนลงไปเลยนะครับ
บางคนกลัวลืมไอเดียผุดมาตอนนั้นต้องกลัวมันหายไปคุณเขียนไว้แล้วก็นอนหลับต่อมันจะได้ไม่ลืมแล้วมันก็จะได้ไม่เอาไปคิดต่อในขณะเดียวกันด้วยที่สำคัญต้องอย่าใช้สารเสพติดสักประเภทเดียวนะครับถ้าใครสูบบุหรี่ใครใช้กัญชาก็ต้องเลิกเสียไม่ฉะนั้นเนี่ยการนอนหลับของคุณคุณภาพจะแย่แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยอย่างงี้เรากินไวน์กินเหล้ากินเบียร์ให้มันนอนหลับได้ไหมมันช่วยให้เรานอนหลับดีคำตอบคือไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นการนอนหลับที่ผิดปกติหลับก็จะไม่ลึกนะครับแล้วการฝันของเราก็จะแปลกๆนะก็จะมีปัญหาตามมาอีกดังนั้นเนี่ย ของพวกนี้ก็ไม่แนะนำนะครับส่วนคนที่ดื่มคาเฟอีนทั้งหลายแหล่ทุกรูปแบบเลยชากาแฟหรือบางคนใช้ Pre-workout เพื่อการออกกำลังกายอันเนี้ยก็ไม่ควรนะครับเต็มที่อย่างมากเนี่ยนะหลังบ่าย2เนี่ยไม่ควรจะกินแล้วนะครับเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยค่าครึ่งชีวิตของมันอยู่ที่ประมาณสัก6ชั่วโมงนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเรากินคาเฟอีนไปตอนนี้อีก6ชั่วโมงเนี่ยมันจะเหลือปริมาณครึ่งหนึ่งเช่นสมมุติเรากินเอสเปรสโซแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ คาเฟอีนสักประมาณ70มิลลิกรัมผ่านไปอีก6ชั่วโมงมันเหลือ35มิลลิกรัมนะผ่านไปครบ12ชั่วโมงมันก็ลดลงไปเหลือ17.5มิลลิกรัมประมาณนั้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณกินตอนเที่ยงใช่ไหมกินกาแฟตอนเที่ยงแล้วคุณนอนเที่ยงคืนตอนนั้นก็เหลือกาแฟเท่าไรเศษ1/4ของที่กินเข้าไปตอนแรกมันก็อาจจะไปรบกวนการนอนหลับของคุณอีกก็ได้นะครับ งั้นก็ต้องแก้ไขเรื่องพวกนี้ให้มันน้อยที่สุดก่อนนะครับอืมตัดสารต่างๆที่จะกังวลทุกอย่างเลยอาหารแน่นอนถ้าเรากินอาหารมื้อดึกบางคนกรดไหลย้อนก็นอนไม่หลับเหมือนกันบางคนนอนแล้วก็ฝันเยอะเสียด้วยซ้ำไปถ้าเกิดว่าคนที่กินอาหารใกล้เวลานอนนะครับดังนั้น3ชั่วโมงก่อนที่คุณจะนอนคุณต้องอย่ากินอะไรเข้าไปนะครับถ้าคุณกินเข้าไปก็เตรียมตัวได้มีปัญหาแน่นอนนะครับบางคนกลางคืนก็ตื่นมามีปัญหาอะไรสักอย่างอีกนะครับนี่แหละ คือสิ่งที่คุณสมควรจะต้องทำก่อนนะครับนี่เป็นกรณีที่คุณต้องนอนน้อยนะแล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอมันมีความสำคัญระหว่างวันที่เราต้องทำนะครับเพราะว่าแน่นอนถ้าคุณนอนน้อยยังไงคุณก็ต้องง่วงถูกไหมยังไงความคิดมันก็ต้องไม่โลดแล่นมันก็ต้องเพลียแล้วเสร็จแล้วคุณจะต้องไปทำไงคุณก็ต้องหากาแฟมากินแหงๆอยู่แล้วใช่ไหมหากาแฟชาเขียวหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณตื่น ในช่วงเวลาที่เป็นกลางวัน แล้วคนมันจะไปง่วงตอนไหน ตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ มันจะไปง่วงหลังเที่ยงใช่ไหมแล้วหลังเที่ยงถ้าเกิดคุณง่วงคุณจะทำไง ถ้าคุณกินกาแฟเข้าไปตอนนั้น คืนต่อไปเนี่ยคืนนั้นนั่นแหละมันก็จะมีปัญหาทางด้านการนอนอีกแล้ว มันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องหาอะไรที่มันมาแทนกาแฟเราให้ได้เออโอเคถ้าตอนเช้าคุณจะกินกาแฟเพื่อให้มันตื่นเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมเพราะก่อนเที่ยงหรือก่อนบ่าย2คุณกินกาแฟเข้าไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับวิธีการกินกาแฟที่จะให้ตื่นนะครับไม่ใช่การที่แบบกินเข้าไปหลายๆแก้วบางคนอาจจะเคยกินบอกว่าเฮ้ยฉันต้องกินเข้าไปเลยทั้งแก้วแล้วบางทีต้องกิน2-3แก้วต่อวันด้วยไม่งั้นมันไม่ตื่นนะครับ วิธีในการกินกาแฟที่ทำให้คุณตื่นนะคือตอนแรกเนี่ยคุณกินเข้าไปโอเคคุณอาจจะกินเยอะนิดหนึ่งก็ได้นะครับสักครึ่งแก้วก็ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้คุณจิบทีละนิดทีละนิดนะจิบบ่อยๆเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหงาปากแล้วคุณจะจิบสักนิดหนึ่งก็ได้หรือเมื่อไหร่เริ่มง่วงก็จิบสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับการจิบกาแฟแบบเนี้ยจะทำให้ผลของกาแฟเนี่ยมันอยู่ยาวๆแล้วเราก็จะไม่ค่อยง่วงมากด้วยซ้ำไปนะครับทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องกินกาแฟทีเดียว หลายๆแก้วนี่ก็จะลดปริมาณกาเฟอีนที่เราได้รับแล้วก็ผลกระทบต่อการนอนของเราก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับดังนั้นถ้าเราจะกินกาแฟกินแบบนี้นะครับแหล่งอื่นก็เหมือนกันกาเฟอีนที่มาจากน้ำอัดลมอันนี้หลายคนลืมนะครับน้ำอัดลมก็มีกาเฟอีนเช่นกันนะแต่อย่าไปจิบน้ำอัดลมเลยเพราะว่าน้ำอัดลมบางคนชอบกินแบบมีน้ำตาลมันก็จะได้น้ำตาลไปด้วยนะครับถ้าจะกินแบบไอ้ที่ไม่มีน้ำตาล ตัวนั้นมันก็จะมีปัญหาอย่างอื่นถ้าเกิดคุณกินเป็นประจำนะเพราะว่าถ้าชนิดที่มันมีน้ำตาลเทียมเนี่ยตัวน้ำตาลเทียมถ้าเกิดคุณกินทุกวันนะครับมันก็จะสามารถไปทำให้แบคทีเรียตัวดีในกระเพาะลำไส้ของเราเนี่ยผิดปกติได้แล้วก็จะเกิดโรคอื่นๆตามมาได้ในอนาคตยกตัวอย่างเช่นโรคหัวใจหรือโรคทางสมองเป็นต้นถ้าคุณกินประจำนะครับดังนั้นกินได้แต่อย่าไปกินบ่อยแล้วก็อย่ากินประจำนะครับ
ส่วนผู้ชายที่เล่นกล้ามหลายๆคนอาจจะลืมเรื่องของ Pre-workout ไปเพราะบางคนแบบอยากกิน Pre-workout Pre-workout หลายๆอย่างเนี่ยมันมีกาเฟอีนอยู่ในนั้นนะครับมันทำให้เรานอนไม่หลับนะครับดังนั้นก็ต้องเลี่ยงโดยเฉพาะในกรณีที่เรานอนน้อยนะครับทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเฮ้ยเรากินกาแฟช่วงเช้าเราจิบมันก็ไม่ง่วงช่วงเช้าแล้วมันง่วงช่วงบ่ายอยู่ดีอะทำไงดีอย่างงี้ครับอาหารการกินช่วงเที่ยงเนี่ยสำคัญ คุณคงจะรู้อยู่แล้วว่าอาหารบางประเภทเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันง่วงมากกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะถ้ามันมีน้ำตาลเยอะคาร์โบไฮเดรตเยอะๆเนี่ยได้อืดได้ง่วงแน่นอนดังนั้นเนี่ยคุณควรจะไปเลือกกินอาหารที่มันเป็นพวกโปรตีนหรือไขมันหรือไฟเบอร์อะไรสักอย่างที่มันอิ่มท้องดีกว่าการกินคาร์โบไฮเดรตสูงๆนะครับอืมต้องหลีกเลี่ยงตรงนี้หน่อยนะครับแล้วถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันยังง่วงทำไงตอนบ่ายก็ต้องคิดถึงสารชนิดอื่นแล้ว อันหนึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้แต่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะได้ผลสำหรับผมด้วยนะคือน้ำเย็นน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยช่วยมากแต่ไม่ใช่แค่เคี้ยวๆไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวฟันเสียหมอฟันเขาจะด่าเราอีกนะครับเราก็เอาน้ำแข็งไว้ในปากเนี่ยหรือบางคนอาจจะเคี้ยวเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับมันจะช่วยทำให้เราตื่นได้โดยเฉพาะน้ำเย็นลองดูแล้วกันถ้าไม่เคยทำก็ลองทำดูหรือบางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่ชอบน้ำเย็นน่ะอย่างอื่นได้ไหม ลองหมากฝรั่งสิครับหมากฝรั่งเนี่ยก็เลือกอันที่มันไม่ค่อยมีน้ำตาลแล้วกันก็สามารถช่วยทำให้เราตื่นอยู่ได้ตลอดเวลานะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยในช่วงกลางวันนะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นอย่างอื่นได้ไหมอ่าชาเขียวคือชาเขียวก็มีกาเฟอีนเหมือนกันนะแต่โอเคมันอาจจะไม่มากเท่ากับกาแฟคุณก็สามารถพอทานมันได้แหละแต่อย่าเยอะนะครับ หรือถ้าบางคนบอกว่าขอเป็นอย่างอื่นมีอีกอย่างหนึ่งคือโสมแต่โสมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบางคนเนี่ยมีผลข้างเคียงคือถ้าไม่เคยกินมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองมันไหวต่อโสมหรือเปล่าถ้ากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยอาจจะมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนรู้สึกตัวร้อนก็ได้นะครับดังนั้นถ้าไม่เคยกินมาก่อนลองทีละนิดเดียวก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเคยกินมาแล้วคุณก็กินต่อไปได้โสมตัวนี้เนี่ย เวลาคุณกินเนี่ยมันจะข้อดีกว่าคาเฟอีนอย่างหนึ่งคือคุณจะไม่ได้ใจสั่นตื่นตัวอะไรขนาดนั้นแล้วมันก็ยังพอหลับได้อยู่ดีเวลากลางคืนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับงั้นตอนนี้เราก็รู้ไปแล้วว่าถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องนอนน้อยมีความจำเป็นจะต้องนอนดึกต้องทำให้คุณภาพการนอนหลับของเรามันดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่มีการหยุดหายใจในขณะหลับเนี่ยต้องไปรักษานะบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาทั้งชีวิตตัวเองมีการหยุดหายใจในขณะหลับด้วย แล้วมันจะกำเริบเวลาไหนรู้ไหมมันจะมากำเริบเวลาที่คุณเหนื่อยคุณนอนน้อยนี่แหละแล้วมันจะยิ่งทำให้การนอนหลับของคุณน่ะแย่ลงกว่าเดิมอีกนะครับแย่ลงกว่าเดิมอีกดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รู้ควรจะไปตรวจเสียมันจะได้จัดการตัวเองได้ถูกนะครับถ้ามีปัญหาก็ต้องรักษากันนะครับนี่ถ้าเรานอนได้น้อยเสร็จปุ๊บระหว่างวันเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการกินกาแฟไปแล้วว่ากินแบบไหนมันถึงจะโอเคกาเฟอีนกินแบบไหนหลังตอนอาหารเที่ยงเราต้องทำยังไงบ้างอาหารควรจะเป็นแบบไหน แล้วเราจะทำไงถ้าเราง่วงตอนกลางวันนะครับนอกเหนือจากน้ำเย็นน้ำแข็งอ่าหมากฝรั่งแล้วยังพอมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งช่วยได้แล้วมันก็จะดีสำหรับร่างกายเราด้วยนั่นก็คือการออกกำลังกายเป็นพักๆในช่วงเวลาเที่ยงหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะครับหรือที่เราเรียกว่า exercise snack ซึ่งผมเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วนะว่ามันทำยังไงนะครับ exercise snack หรือว่าเหมือนเป็นขนมของว่างของการ exercise คุณลองคิดอะไรอย่างหนึ่งเวลาที่บางคนเนี่ยกินขนมกินไปนิดเดียวกินของกินเล่นกินนิดเดียวทำไมมันถึงอ้วนกินนิดเดียวทำไมน้ำหนักมากินนิดเดียวทำไมเบาหวานขึ้นสงสัยใช่ไหมแต่มันเป็นอย่างนั้นของมันเองนั่นแหละทีนี้ถ้าการกินนิดเดียวส่งผลทำให้เกิดมีปัญหาถ้าคุณมองในทางที่มันตรงกันข้ามล่ะมันมีอะไรไหมที่ทำนิดเดียวและได้คุณภาพของความแข็งแรงของร่างกายเพิ่มขึ้นแบบชัดเจนเออ กินขนมมีผลเสียนะครับขนมก็นิดเดียวแล้วมีผลเสียมันมีอะไรที่ทำแล้วแบบทำนิดเดียวได้ผลดีเยอะไหมมีครับ Exercise Snack นี่แหละที่เรากำลังจะบอกกันนะครับมันคือการออกกำลังกายแบบเต็มที่โดยใช้เวลาแค่1นาทีเท่านั้นเองคุณไม่ต้องทำนานเลย1นาทีต่อวันหรือคุณจะ1นาทีหลายๆครั้งต่อวันก็ได้เช่นสมมุติคุณชอบกินขนมแบบวันละ3-4มื้อเงี้ยถ้าคุณออกกำลังกายแบบเนี้ย3-4ครั้งต่อวันแค่นาทีเดียว คุณก็สามารถที่จะ
มีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงและที่สำคัญคือมันไม่ง่วงด้วยเช่นคุณทำอะไรสมมุติว่าคุณมีเวลาว่างคุณจะทำ burpee ก็ได้หรือ squat jump ก็ได้ทำ squat แล้วก็กระโดดอย่างเงี้ยทำจนกระทั่งคุณเหนื่อยมากๆซึ่งมันใช้เวลาอย่างมากก็30วิอะไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเกิดคุณทนได้จนถึง1นาทีก็เป็นสิ่งที่ดีคุณทำได้ถึง1นาทีคุณทำ squat แล้วก็กระโดดให้สูงที่สุดทำซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยแค่นั้นก็เหนื่อยมากแล้วถูกไหมครับพอเหนื่อยมากเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นข้อแรกนะครับคุณหายง่วงข้อที่2สมาธิคุณจะมาข้อที่3คุณได้ออกกำลังกายของวันนั้นแล้วการทำ exercise snack เรื่อยๆต่อวันเนี่ยประมาณ3-5ครั้งต่อวันบางทีมันช่วยเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดรวมทั้งกล้ามเนื้อของคุณได้ดีพอๆกับการที่คุณออกกำลังกาย30นาทีต่อเนื่องเลยด้วยซ้ำไปนะ แล้วคนเรามันจะไม่มีเวลาเหรอ1นาทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะขนาดถ้าผมบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลาเลยแม้แต่จะไปเข้าห้องน้ำโอเคงั้นคุณลองคิดอย่างงี้สมมุติว่าคุณกำลังนั่งทำงานอยู่แล้วคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาแม้แต่จะไปเข้าห้องน้ำถ้าเกิดคุณปวดเแบบค่าศึกมันจะระเบิดออกมาตอนนี้แล้วเนี่ยคุณจะยังยืนอยู่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลาไปเข้าห้องน้ำไหมหรือคุณจะรอให้มันตู้มออกมาก่อนเออลองอย่างงี้เลยนะครับคุณต้องคิดแบบนี้แล้วผมมั่นใจ100ทั้ง100เลยนะว่าทุกคนมันต้องมีเวลาไปเข้าห้องน้ำถ้าคุณปวดอึแน่ๆผมยังไม่เคยเห็นใครบอกว่าโอเคงานของฉันน่ะมันยุ่งมากถ้าอย่างงั้นน่ะในเมื่อไม่มีเวลาไปเข้าห้องน้ำฉันจะใส่ Pampers ผู้ใหญ่ไว้ตรงนี้เลยแล้วถ้าเกิดมันจะออกมาก็ให้มันออกมาตอนนี้เลย ถ้าเกิดคุณบ้าถึงขนาดนั้นผมก็ตามใจคุณแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครที่เพี้ยนขนาดนั้นนะครับน่าจะยังมีเวลาว่างที่คุณจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วการเอกซัร์ไซส์แค่30วินาที1นาทีไม่มีทางที่มันจะเกินเกินเหลือบากกว่าแรงที่คุณจะทำได้หรอกถูกไหมครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพทำให้คุณไม่ง่วงมีสมาธิได้ประโยชน์หลายๆอย่างด้วยนะครับดังนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำในช่วงบ่ายสำหรับคนที่ง่วงนอนมากๆนะครับที่สำคัญเวลาเนี้ยกินน้ำให้พอนะครับกินน้ำเยอะๆเลยนะมันจะช่วยเรื่องของการเพลียของการเกิดเวียนหัว brain fog ต่างๆได้ถ้าเกิดคุณกินน้ำไม่พอแล้วล่ะก็ร่วมกับการนอนน้อยนะบางคนหัวอะไรคิดไม่ออกเลยนะครับสมองก็ไม่สามารถทำงานได้บางคนก็ไมเกรนกำเริบอีกต่างหากดังนั้นก็ตรงนี้แก้ไขได้ไม่ยากนะครับ เรามาดูที่คำถามอะไรบางอย่างมาบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างวันนี้อาจจะไม่ได้อ่านหมดนะเพราะว่าเราลองเน้นดูว่ามันเป็นยังไงเรียนชีวะยังไงให้เข้าหัวดีเวลาที่เราจะเรียนอะไรให้มันเข้าใจนะอ่านรอบหนึ่งแล้วลองคิดเหมือนว่าถ้าเราจะไปสอนเด็กคนหนึ่งซึ่งความรู้ไม่ค่อยเยอะนะครับเราจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจด้วยภาษาแบบบ้านๆเลยนะครับแล้วพอเราสอนเสร็จปุ๊บเราจะเข้าใจเลยว่าเราลืมตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็ทำให้เราย้อนกลับไปดูได้ว่าอ๋อเราต้องอ่านตรงนี้เพิ่มเติมนะวิธีนี้คือใช้ได้กับทุกอย่างเลยในโลกนี้เลยนะครับลองดูแล้วกัน ออกกำลังกายจำเป็นต้องวอร์มอัปก่อนไหมถ้าจะออกหนักๆจำเป็นครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้แต่ถ้าเกิดคุณจะแค่แบบเบาๆ squat นิดหน่อยๆกระโดดอันนี้ไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นะครับดื่มน้ำแร่ธรรมชาติแทนน้ำเปล่ามีผลเสียต่อร่างกายหรือเปล่าก็ถ้าแร่ธาตุในน้ำธรรมชาติอันนั้นมันทำมาแล้วมันสะอาดไม่ได้มีเยอะจนเกินไปก็ไม่มีข้อเสียอะไรนะครับ แช่มือในน้ำนานๆแล้วย่นเกิดจากกลไกทำไมคนเรานี่เวลาคิดถึงอะไรก็ต้องคิดถึงการขาดวิตามินก่อนเลยไม่เข้าใจจริงๆเนาะเออแล้วแบบทำยังไงให้หน้าเด็กกินอะไรกินวิตามินอะไรเรามีปากแห้งเนี่ยขาดวิตามินอะไรผิวแห้งขาดวิตามินอะไรคือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณขาดก่อนเลยคุณต้องไปหาอย่างอื่นก่อนนะครับดังนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงไปผูกกับพวกเนี้ยหรือเรื่องของบุญอย่างเงี้ยแบบ โอ้โฮหน้าตาดีจังทำบุญมาด้วยอะไรทำไมได้แฟนดีจังทำบุญมาด้วยอะไรต่อให้คุณทำบุญด้วยของอย่างเดียวที่เขาทำอะคุณก็ไม่แน่ใจหรอกว่าคุณจะได้แฟนแบบนั้นนะครับต้องดูอย่างงี้นะมือคนเราเนี่ยไปแช่น้ำมันเหี่ยวแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปแช่น้ำเปล่าอย่างเงี้ยอาน้ำก๊อกเราธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าเกิดความเข้มข้นของมันต่ำเนี่ยคือมันก็
น้ำจะเข้าไปในนิ้วเราทำให้นิ้วเราบวมได้แต่การที่คุณไปว่ายน้ำเนี่ยน้ำที่คุณว่ายเนี่ยความเข้มข้นของมันน่ะมันจะมันจะมีสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งคือถ้าตรงไหนที่มีความเข้มข้นสูงกว่ามันจะดูดเอาน้ำออกไปนะครับถ้าเกิดว่ามือของคุณความเข้มข้นของของในมือเนี่ยมันน้อยกว่าของภายนอกนะมันจะโดนดูดน้ำออกไปเรื่อยดูดๆๆๆจนมันเหี่ยวเลยนะครับแต่แน่นอนมันจะมีโรคบางโรคที่มันเหี่ยวมากกว่าปกติซึ่งโรคนี้ไม่ค่อยเจอในประเทศไทยนะครับแต่เจอที่อเมริกาเยอะชื่อโรค Cystic Fibrosis พวกนี้เนี่ยมันจะเหี่ยวง่ายกว่าคนอื่นเยอะเลยนะครับเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีความผิดปกติที่ช่องอันหนึ่งเรียกว่า Chloride Channel นะครับคือเหงื่อของคนพวกเนี้ยคลอไรด์มันจะออกไปเยอะมากแล้วก็โซเดียมมันก็จะออกตามไปเยอะมากนะครับ มันต้องมีความผิดปกติที่ตัวผิวด้วยนะครับทำให้มือคนพวกนี้มันเหี่ยวง่ายกว่าคนธรรมดาเยอะนะฤทธิ์สีดวงเรื้อรังทำยังไงดีอันนี้ต้องไปหาหมอสิครับนะต้องไปหาหมอแล้วถ้าเกิดว่ามันใหญ่ก็ต้องไปผ่าทิ้งถ้ามันเล็กก็ใช้ยาถ่ายทำให้การขับถ่ายของเราเป็นปกติเสียก่อนนะครับหรือบางคนก็ต้องใช้ยาถ่าถ้าอยากจะรู้เรื่องราวครอบคลุมก็ไปฟังคลิปเรื่องฤทธิ์สีดวงที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่ามันมีกี่ระยะแล้วเมื่อไหร่ต้องทำยังไงบ้างนะครับ น้ำตาลเทียมทานได้ปลอดภัยไหมเมื่อกี้เพิ่งตอบไปเองนะครับว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับไม่มีอะไรที่คุณกินเยอะแล้วปลอดภัยนะคุณกินได้แค่พอประมาณนะครับไม่มีตัวไหนเลยที่ว่าปลอดภัยบางคนบอกว่าเฮ้ยAcetaminophen ปลอดภัยกับตัวนี้ไหมตัวนั้นดีกว่าตัวนี้ไหมไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหนในโลกเราเนี่ยอะไรก็ตามที่คุณกินแล้วบอกว่าดีเนี่ยกินได้พอประมาณถ้าคุณกินเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะมีปัญหาทุกอย่างนะครับง่ายๆเลย แต่ถ้ามีภาวะถุงน้ำในร่างกายหลายใบลดความอ้วนยากกว่าปกติใช่ไหมครับใช่ครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างในการที่บอกว่าลดไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนที่บอกว่าลดไม่ได้เวลาผมจับมาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็จำกัดอาหารการกินก็ลดน้ำหนักลดทุกคนไม่มีคนไหนที่ไม่ลดเลยนะผมยังไม่เคยเจอคนไหนที่แบบอยู่เฉยๆไม่กินแล้วน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมาได้อันนี้ไม่เคยเห็นนะครับหรือคุณอาจจะเป็นกรณีแรกของจักรวาลใบนี้ก็ได้นะครับที่มันเป็นเช่นนั้นแต่นี่ไม่ใช่นะครับ วิตามินรวมเหมาะสำหรับคนที่อยากซื้อฮะคนที่อยากซื้ออาหารเสริมตัวเดียวจบไหมครับไม่มีครับปกติผมไม่ได้เน้นอาหารเสริมนะผมเน้นอาหารธรรมดานี่แหละคุณต้องกินให้มันครบเสียก่อนนะครับอาหารเสริมเนี่ยมันต้องไปดูว่าคุณขาดอะไรแล้วคุณถึงเสริมตรงนั้นเข้าไปนะครับเช่นอาหารที่คุณกินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีปลาเลยการเสริม Fish Oil Omega 3เข้าไปก็ดีแต่ถ้าเกิดคุณกินปลาเยอะอยู่แล้วจะไปกินทำไม Omega 3ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามันเยอะเกินไปนะครับ อยู่ที่รัฐอะไรอยู่ Massachusetts ครับ Normal Saline ถ้าทำเองที่บ้านอืมประเด็นคือเถียงกันที่บ้านเรื่องนี้อยู่ฝั่งทำได้เหมือนที่ซื้อจากร้านขายยาเลยไอ้ทำได้เนี่ยมันทำได้หรอกแต่ทำได้แล้วมันจะสะอาดขนาดไหนอะคือปัญหาของผมเนี่ยผมกังวลกับคนที่ทำ Normal Saline เองที่บ้านแล้วเอาไปใช้บางอย่างนะเช่นเอามาล้างไซนัสอย่างเงี้ยอันนี้ไม่แนะนำอย่างยิ่งเหตุผลเพราะว่ามันเคยมีเคสที่ทำเองอย่างงี้แหละแล้วสุดท้ายมันไปเจอว่าในน้ำที่ทำเนี่ยมันปนเปื้อนเชื้อโรค Pseudomonas พวกเนี้ยหรือซ้ำร้ายบางคนมีอะมีบาอยู่ในนั้นเป็นไงตายเลยนะครับเอองั้นถ้าเกิดว่าคนไหนจะทำเองอะคุณต้องมั่นใจ100%อะว่าคุณทำได้สะอาดแน่นอนแล้วสะอาดของคุณนี่คือระดับ lab เคมีผมถึงจะมั่นใจถ้าคุณเข้าไปแบบ Biosafety Level 3อย่างเงี้ยแล้วก็เข้าใจเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะเกลือของคุณมั่นใจว่าเกลือของคุณเนี่ยมันเป็นเกลือโซเดียม100%ไม่มีสารเจือปนในนั้นแม้แต่น้อยซึ่งเกลือปกติมันไม่ใช่เกลือทำอาหารมันไม่100%เกลือต่อให้คุณไปซื้ออะไรดีมาจากไหนราคาแพงแค่ไหนมันก็ไม่100%ดังนั้นคุณไม่มีทางที่คุณจะมีโซเดียมแบบโซเดียมคลอไรด์แบบ100%จริงๆที่ดีขนาดนั้นยกเว้นว่าคุณไปหาโรงงานผลิตยาแล้วก็เอามาจากที่นั่นอันเนี้ยคุณอาจจะได้นะครับ แต่ normal saline ก็คืออย่างที่คุณบอกนั่นแหละ0.9%คือ0.9 weight by volume นะครับคือ0.9กรัมต่อน้ำ100ซีซีนะครับก็คำนวณเอาเองแล้วกันว่ามันได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
พ่อไม่เชื่ออยากจะให้อาจารย์พูดผ่าน loudspeaker ไปฟังที่บ้านไม่รู้ว่าเชื่ออะไรไม่เชื่ออะไรนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันงานแพทย์พยาบาลที่ไทยนอนดึกและนอนน้อยใช่ครับสมัยก่อนผมก็เคยเป็นแบบนั้นแล้วก็วิธีในการแก้ไขก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้เลยนะครับที่จีนมีคนเสียชีวิตจากการทำงานหนักก็ประมาณนั้นแหละครับใช้น้ำมัน Hinoki ประมาณ5หยดต่อน้ำ100พ่น Melodrama เพื่อช่วยเพิ่ม AKC มีประโยชน์ไหมมีผลเสียต่อปอดหรือเปล่าก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรต่อปอดนะครับสามารถทำแบบนั้นได้นอนดึกภูมิตกใช่ครับ ออกซิเจนที่ให้ผ่านจมูกมีสารอย่างอื่นนอกจากน้ำเปล่าหรือเปล่าไม่มีครับถ้าสิ่งที่คุณใช้เนี่ยมันผลิตดีเท่านั้นนะครับอืมปริมาณงานแปรผลตรงกับน้ำหนักตัวตลอดเวลาใช่ครับถ้าเกิดคุณนอนดึกแล้วนอนน้อยนอนไม่พอมันจะยิ่งหิวนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วครับถ้าเรานอนไม่พอสิ่งที่เกิดขึ้นระยะยาวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นฮอร์โมนในการทำให้เกิดความอิ่มเนี่ยมันหายไปฮอร์โมนที่ทำให้เราหิวเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับมีภาวะการอักเสบในร่างกายเพิ่มขึ้นเกิดความดันโลหิตสูงได้ง่ายขึ้นเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายขึ้นนะครับภูมิต้านทานของเราจะต่ำลงนะครับติดเชื้อง่ายและภูมิต้านทานของเราจะไปเป็นแบบภูมิแพ้เกิดภูมิแพ้ง่ายความจำของเราก็จะถดถอยนะครับ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ต่างๆก็จะหายไปเนี่ยมันมีแต่ข้อเสียทั้งหมดเลยแล้วมันไม่มีทางทำให้มันหายไปได้ทั้งหมดนะพวกเนี้ยมีวิธีเดียวคือต้องกลับมานอนให้มันได้เยอะเพียงพอเป็นปกติดังนั้นเมื่อตะกี้ที่ผมพูดอะผมถึงบอกให้คุณคิดก่อนนะว่าคุณมีความจำเป็นจะต้องนอนดึกหรือเปล่านะแล้วคุณต้องนอนให้มันพอนะครับแล้วการนอนต้องมีคุณภาพด้วยนะครับคุณจะโอเคนอนน้อยนอนดึกนอนไม่พอแค่ได้ช่วงสั้นๆนั่นแหละครับแต่ถ้ายาวๆไม่ได้ แล้วบางคนที่บอกว่าเฮ้ยเรานอนได้น้อยแต่ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยนี่หว่าโอเคตอนนี้คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคุณจะรู้ได้ไงว่าในอนาคตคุณจะไม่เป็นอะไรตอนนี้คุณไม่เป็นอะไรเพราะว่าคุณยังเด็กอยู่นะครับอายุน้อยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณเจอ40 50 60ขึ้นไปแล้วถ้าคุณนอนแบบเดิมปัญหาต่างๆมันได้ตามมาหมดนั่นแหละนะครับแล้วบางอย่างมันแก้ไม่ได้ด้วยนะครับ นอนเช้าตื่นเย็นมาหลายวันมีวิธีปรับการนอนให้กลับมานอนหัวค่ำหรือเปล่ามีสิครับค่อยๆถอยเวลามาเช่นถ้าเกิดคุณนอนเช้าตื่นเย็นคุณก็ต้องถอยเวลามาทีละนิดทีละนิดนะครับการถอยเวลามาเนี่ยคุณก็จะต้องทำทุกอย่างที่เป็นกิจวัตรประจำวันของคุณถอยเวลามาให้หมดต้องเปลี่ยนเวลาทุกอย่างที่คุณทำในวันนั้นนะครับแต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยอยู่ๆเรานอนตอน6โมงเช้าเราจะขอมานอนตอนเที่ยงคืนเลยได้ไหมมันไม่สำเร็จหรอกครับเพราะมันห่างจนเกินไปนะครับถ้า6โมงเช้าอะ ถอยไปนอนตี5ได้นะครับแต่คุณต้องลองดูว่าคุณกินข้าวตอนกี่โมงเช่นบอกว่าเฮ้ยข้าวเย็นข้าพเจ้ากินตอนเที่ยงคืนถ้าคุณกินตอนเที่ยงคืนแล้วคุณหวังว่าตอน6โมงเช้าคุณจะถอยมานอนตอนตี5เนี่ยมันไม่สำเร็จนะคุณอาจจะต้องโอเคข้าวเย็นกินเที่ยงคืนใช่ไหมคุณก็ถอยไปกินตอน5ทุ่มพอมันเริ่มโอเคก็ถอยจาก5ทุ่มไปเป็น4ทุ่มแล้วการนอนของคุณจากตี5ก็ตี4อย่างเงี้ยค่อยๆถอยทุกอย่างจริงๆเลยนะ เราแปรงฟันกี่โมงแปรงฟันตอนตี5เราก็ถอยไปแปรงฟันตอนตี4อะไรเงี้ยนะครับคือทุกอย่างกิจวัตรประจำวันของเราต้องถอยไปให้หมดไม่งั้นมันจะไม่สำเร็จนะครับอันเนี้ยเป็นอะไรหลายอย่างที่คนมักจะลืมกันไม่รู้ว่าทำไมลืมเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีเล็บนิ้วชี้อยากเข้าคณะแพทย์ได้ครับไม่มีปัญหาดื่มกาแฟก่อนนอนแล้วนอนหลับลึกแบบนี้ปกติไหมปกติเฉพาะบางคนครับเช่นผมเป็นต้นผมก็กินกาแฟตอนก่อนนอนแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าเราแนะนำแบบนี้ทุกคนไม่ได้นะบางคนมันไม่เป็นแบบนั้น กินชาเขียวแทนกาแฟดีกว่าไหมครับไม่มีคำว่าดีกว่าครับมันขึ้นอยู่กับคุณอยากทานแบบไหนมากกว่านะครับแต่บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยชาเขียวเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่านะครับก็ได้นะครับถ้าคุณจะทำแบบนั้น3ชั่วโมงก่อนนอนห้ามกิน2ชั่วโมงก่อนห้ามทุกอย่างนะครับอืมโรค SLE กำเริบลงปอดด้วยดูแลตัวเองช่วงนี้ปอดอักเสบด้วยก็เป็นกำลังใจให้นะครับปอดอักเสบจาก SLE เนี่ยมันจะรักษาลำบากหน่อยนะก็แน่นอนว่าต้องใช้ยานะครับต้องใช้ยากดภูมินะครับ
ที่เหลือตอนนี้คุณต้องระวังมากๆในการไปเจอผู้คนต่างๆเพราะว่าผู้คนต่างๆเนี่ยเขาอาจจะมีเชื้อโรคอยู่แล้วคุณไม่รู้แล้วหายใจเข้าไปมันยิ่งทำให้ปอดเรามีปัญหาเข้าไปใหญ่นะครับ PM 2.5คุณดู AQI ทุกวันไว้เลยถ้าเมื่อไรมันเกิน100คุณออกจากบ้านใส่ N95 ครับเสมอนะครับคุณอาจจะหายใจยากหน่อยนะแต่มันจำเป็นนะครับจำเป็นดู AQI ทุกวันเลยเกิน100ปุ๊บ N95 จริงๆอะของผมมาบอกว่าถ้าคุณเกิน50อะแล้วคุณมีโรคปอดคุณควรจะต้องระวังไว้แล้วแหละอย่าออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะครับอาหารการกินแน่นอนว่าต้องสุกและสะอาดเพราะถ้าว่ามันไม่สุกไม่สะอาดเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการป่วยได้โดยเฉพาะเวลาที่เรากินยากดภูมิต้านทานต่างๆอยู่นะครับอืม ปรับการนอนที่เคยพูดไว้นะครับนอน2ทุ่มตื่นตี2ทำได้อยู่แต่ว่ามันจะมีผลต่อสุขภาพระยะยาวไหมถ้าเกิดว่าคุณนอนให้มันเพียงพอเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับแต่ปัญหามันจะอยู่ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับคุณใช้ชีวิตยังไงนะเพราะคนเราในสมัยก่อนคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันใช้ชีวิตล้อไปกับแสงอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นตื่นพระอาทิตย์ตกนอนอย่างงี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกับเวลาพระอาทิตย์เนี่ยร่างกายมันจะลำบากนิดหนึ่งลำบากยังไงเฮ้ยก็ตอนที่เราตื่นมันดันมืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราไม่ได้รับการกระตุ้นจากข้างนอกมันก็จะมีปัญหานะครับดังนั้นคนที่ต้องตื่นหรือนอนในเวลาที่พระอาทิตย์มันไม่ขึ้นไม่ตกแล้วมันมั่วๆอย่างเงี้ยเนี่ยสิ่งที่คุณทำคุณต้องหลอกร่างกายเวลาที่คุณตื่นคุณต้องให้มันสว่างที่สุดเหมือนกับว่าคุณได้รับแสงเข้ามา แล้วเวลาที่คุณนอนคุณต้องให้มันมืดที่สุดนะคุณต้องทำแบบนี้คือเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายให้มันเป็นไปตามแบบนั้นนะครับกาแฟจากแอปไม่เคยสั่งนะครับกรดฮอร์โมนหลั่งรอบเดียวตอนนอนผิดปกไม่ใช่ครับกรดฮอร์โมนมันหลั่งได้ทั้งวันนะแต่มันจะหลั่งเยอะเวลาที่เราหลับลึกแล้วก็ไม่ได้หลั่ง4ทุ่มเป๊ะด้วยเหมือนอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับโอเคอะ4ทุ่มสำหรับคนทั่วๆไปอะใช่ถ้าคุณใช้การหลับการตื่นตาม Circadian Rhythm เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ โอเคมันมักจะหลั่งตอน4ทุ่มถ้าคุณนอนตอนนั้นนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่นอนตอนนั้นมันก็ไปหลั่งตอนอื่นอยู่ดีแต่มันจะหลั่งเยอะตอนที่คุณหลับลึกเท่านั้นหลับลึกหมายความว่าอะไรหมายคุณต้องหลับดีด้วยคุณกินแอลกอฮอล์เข้าไปคุณหลับลึกไหมไม่ลึกมันหลั่งไหมไม่หลั่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไหนกินแอลกอฮอล์เรื่อยๆเนี่ยหลายทีนะครับหน้าแก่นะครับอืมก็ต้องระวังในส่วนพวกนี้นะครับ เป็นนอนหลับไม่ฝันปกติไหมครับปกติครับฝันเนี่ยทุกคนฝันอยู่แล้วแต่ว่าฝันแล้วคุณจะรู้ว่าฝันหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งหรือถ้าคุณรู้ว่าคุณฝันคุณจะจำได้หรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ทุกคนฝันเสมอนะครับยกเว้นว่าเรามีเนื้องอกในสมองหรือโดนผ่าตัดสมองอะไรไปอาจจะมีปัญหานะครับอ่านหนังสือทีไรหลับทุกทีหลับสนิทแค่4-5ชั่วโมงก็สดชื่นแบบนี้จะดีหรือเปล่ามันไม่ค่อยดีเท่าไรหรอกครับนะ กิน RX บ่อยๆไม่ได้อันตรายอะไรครับอืมก่อนนอน2ชั่วโมงกินอะโวคาโดปั่นกับนมสดไม่ใส่น้ำตาลก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้ามันย่อยได้ก็โอเคถ้ามันย่อยไม่ได้ก็อาจจะไม่โอเคนะครับแล้วอย่างมันก็เป็นแคลอรีค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะแก้ง่วงสำหรับผมคือ Red Bull หมากฝรั่งก็นั่นแหละมันมีกาเฟอีนอยู่ใน Red Bull ไงครับ สมองกระทบกระเทือนสมองซีกซ้ายเคยเกิดแผลไม่ได้ผ่าตัดเพราะว่าเลือดไหลออกทางหูก็ดีขึ้นเรื่อยๆอาการขนลุกไม่ทานอะไรเลย5วันติดเป็น2รอบเป็นเพราะอะไรเราว่ามันไม่ควรจะไม่ทานอะไรติดกัน5วันนะครับเราควรจะทานอาหารนะเพราะว่าคืออาการทางสมองมันไม่เกี่ยวอะไรกับการที่ไม่ทานอาหารนะครับคืออาการทางสมองไม่ทำให้คุณไม่ทานอะไรเลย5วันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนมันไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับถ้าบอกให้เรามีปัญหาทางสมองมาก่อนเคยมีผ่าตัดอะไรมาก่อนสักอย่างหนึ่งแล้วมันทำให้เราไม่กินอาหาร5วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมันอยู่ที่ตัวเราเองแล้วนะครับ
ส่วนขนลุกเนี่ยมันไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรกันไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเคี้ยวหน้าแล้ว TMD ถามหาเอ่ไม่ค่อยนะคือโดยทั่วไปผมว่าคนที่กินแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเคี้ยวมากในครั้งเดียวก็เหมือนกับคนเราออกกำลังกายมากจนเกินไปเนี่ยแหละมันก็มีอาการปวดอะไรได้นะครับเราก็ต้องมีการพักบ้างถ้ามันเมื่อยเราก็วันนั้นเราต้องพักให้มันหายบ้างนะครับ Creatine มีผลต่อการทำงานของสมองไหมมีครับทำไมคนติดเตียงต้องพลิกตัวทุกๆ2ชั่วโมงไม่งั้นก็จะเกิดแผลกดทับครับเวลาคนเรานอนในแต่ละวันนอนยาวมากกว่า6-7ชั่วโมงเพราะว่าเราสามารถเคลื่อนไหวของเราเองได้ครับ6-7ชั่วโมงเนี่ยแต่คนที่เขาติดเตียงเขาเคลื่อนไหวด้วยตัวเองไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีบริเวณไหนโดนกดทับมากเนี่ยต่อให้เขารู้ตัวเขาก็พลิกไม่ได้ส่วนคนธรรมดาเนี่ยเวลานอนแล้วตรงไหนมันมีการกดทับมากจนเกินไปร่างกายมันอัตโนมัติมันรู้มันก็พลิกของมันเองนะครับ ง่วงนี่ไม่เท่าไร Burpee โดดตบสัก1นาทีก็หายที่ไม่หายคือสมองตื้อจากการนอนที่ไม่มีคุณภาพน้ำไงครับน้ำเยอะๆเลยหลายคนนอนดึกแล้วเนี่ยก็ไม่กินน้ำด้วยซ้ำไปกินก็กินน้อยคือคุณต้องกินเยอะกว่าไอ้วันธรรมดาอีกนะครับเพราะว่าของเสียในร่างกายมันคั่งเยอะแยะไปหมดแล้วถ้าน้ำมันน้อยนะได้เสร็จแน่นอนนะครับนั้นต้องระวังเรื่องของการกินน้ำนะบางคนบอกเฮ้ยเราก็กินแล้วนี่กินเยอะนะแต่กินเยอะของคุณนี่กินเท่าไรเคยวัดไหมนะครับ3 ลิตรยัง นะครับอย่างน้อยๆก็ต้อง2 ลิตรถ้าไม่มากกว่านั้นนะครับแต่อาจจะต้องมากกว่านั้นเพราะว่าประเทศไทยมันร้อนนะครับร่างกายก็เสียน้ำเข้าไปใหญ่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็เหมือนเนี่ยที่ไปพิธีฮัจญ์ใช่ไหมตายไป900กว่าคนนะเนื่องจากอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับ51องศาเนี่ยใช่ไหมครับวันไหนนอนน้อยไม่ควรออกกำลังกายแบบคาร์ดีโอมาเน้นเวตจริงหรือเปล่าไม่จริงครับออกได้ทุกแบบนะครับแต่แค่อย่าฝืนเท่านั้นเองนะครับถ้าฝืนมากนะมันจะมีปัญหาแน่ Exercise Snack ดีมากใช่ Melatonin ทานแล้วไม่ติดหยุดเองได้ใช่ครับหยุดเองได้ ตอนดึกปวดฟันแล้วเสียวฟันมากอันนี้ต้องไปหาหมอฟันแล้วครับผมไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็นอะไรนะ Green Band ซุปไก่สกัดช่วยไหมครับคุณลองดูก็ได้นะครับบางคนก็ช่วยบางคนก็ไม่ช่วยนะครับอืมอายุ50นอน5ทุ่มทำไมตื่นตี3ตลอดเลยวันนี้คุณต้องไปตรวจแล้วครับมันไม่ปกตินะ โดยทั่วไปมันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณตื่นมาข้อแรกคุณต้องดูก่อนว่ามีอะไรที่คุณคิดอยู่เยอะๆทำให้คุณตื่นมาตอนนั้นหรือเปล่าข้อที่2คุณมีปัญหาอะไรในด้านการนอนหลับหรือเปล่าถ้ายังไม่เคยตรวจมันไม่มีทางบอกได้ว่าคุณมีหรือไม่มีนะครับเพราะว่ามันต้องไปดูตอนนั้นนะครับที่เหลือคือการใช้ชีวิตล้วนๆเลยหลายๆคนเนี่ยคือผมไม่มีเวลามานั่งซักประวัติแต่ละคนที่อยู่ในไลฟ์นะครับว่าแต่ละคนมีการใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับกินอาหารแบบไหน ออกกำลังกายหรือเปล่านะครับพักผ่อนเพียงพอไหมความเครียดมีแค่ไหนบ้างมีเรื่องอะไรที่คิดมากหรือเปล่าหรือบางทีคิดมากแล้วเป็นคนขี้บ่นแต่ก็ไม่รู้ตัวเองอยู่ดีอันนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือการกินกาเฟอีนการกินสารที่มันทำให้เราเกิดการกดประสาททั้งหลายแหล่การกระตุ้นประสาททั้งหลายแหล่คือพวกเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับถ้าคุณจะให้ดีคุณก็ต้องเหมือนสอนเด็กอะสอนเด็กสอนยังไงลูกกาแฟกินไม่ได้นะอ่า น้ำอัดลมก็กินได้แต่กินเยอะไม่ได้นะพวกยานอนหลับให้เด็กกินกินไม่ได้นะแอลกอฮอล์ก็กินไม่ได้บุหรี่สูบได้ไหมไม่ได้คุณสอนเด็กคุณสอนแบบนี้ถูกไหมครับแล้วเป็นยังไงต้องออกกำลังกายไหมเด็กต้องนะครับเด็กเครียดทำยังไงเราก็บอกโอ๊ยหนูอย่าไปเครียดเรื่องเล็กน้อยคุณสอนเด็กยังไงคุณสอนตัวเองแบบนั้นนะครับทำตัวเองให้เหมือนเด็กเลยแล้วมันจะดีเองเด็กคุณให้นอนกี่โมง ผมว่า2-3ทุ่มคุณก็ให้เด็กเข้านอนแล้วใช่ไหมเคยมีคนไหนไหมบอกว่าเฮ้ยลูกเนี่ยอยู่ไปเลยเที่ยงคืนแล้วค่อยมานอนไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกนะมันจะมีแต่สอนแบบให้แบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับกินข้าวก็ต้องกินตรงเวลาแต่พอเป็นผู้ใหญ่ไม่กินตรงเวลาก็ได้เว้ยเฮ้ยเด็กมันถึงแบบนี้ไงว่ะดีอยากรีบโตๆเป็นผู้ใหญ่มันจะได้อิสระทำอะไรก็ได้เพราะว่าผู้ใหญ่เดี๋ยวเอ่อมาบอกเด็กบอกว่าให้ต้องนอนตอนนี้แต่เห็นตัวผู้ใหญ่มันก็ยังไม่ยอมนอนอีกนะครับนี่แหละ นะครับเด็กมันถึงอยากจะเป็นผู้ใหญ่แต่พอมันกลายเป็นผู้ใหญ่เสร็จปุ๊บก็จะรู้ว่าปัญหามันมีจริงนะครับแต่ทีนี้พอถอยไปเป็นเด็กมันก็คือวิธีในการแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างเพียงแต่ว่าเราไม่ทำเองเท่านั้นเองนะครับกระเพาะปัสสาวะปลูกถ่ายได้ไหมปัจจุบันยังไม่ได้ครับ
ดื่มน้ำน้อยแค่ไหนถึงจะมีปัญหาอายุ29ดื่มวันละแค่นั้นแหละครับมีปัญหาเรียบร้อยแล้วครับคือตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณอายุยังน้อยร่างกายยังแข็งแรงดื่มน้อยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ว่าระยะยาวคุณได้มีปัญหานะครับให้ดีคุณควรจะทานดื่มวันละ2ลิตรนะครับผมเคยบอกสาเหตุไปแล้วนะว่าทำไมมันถึงต้อง2ลิตรเป็นอย่างต่ำคุณลองย้อนไปฟังคลิปเรื่องว่าทำไมเราต้องดื่มน้ำวันละ2ลิตรในนั้นผมอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ การหลับแล้วฝันบอกเหตุคิดว่ามีจริงหรือเปล่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่จริงนะครับมันมีเหตุผลหลายๆประการนะครับประการแรกนะเอาเรื่องสถิติก่อนโลกเราเนี่ยปัจจุบันมีคนประมาณสักเท่าไร80,000,000,000คนใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณเนี้ยหรือ8,000,000,0008,000,000,000มั้งนะครับ8,000,000,000คนทั่วโลกแล้วยังไงต่อคืนหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องนอนนะครับ ฝันส่วนใหญ่โอเคมันเกิดช่วง Non-REM ก็ได้เกิดช่วง REM ก็ได้แต่ถือว่าเกิดช่วง REM แล้วกันผมตีสถิติเล่นๆเลยนะ8,000,000,000คนฝันช่วง REM กลางคืนคนเราถ้านอนโดยเฉลี่ยก็มี REM ประมาณ3-5รอบส่วนใหญ่ก็ประมาณ5รอบแปลว่าคุณฝัน5ครั้งเป็นอย่างน้อยในแต่ละครั้งคุณอาจจะฝันเรื่องเดียวคุณอาจจะฝันหลายเรื่องก็ได้แต่ถ้าผมเอาแบบง่ายๆเลยเอาฝันเรื่องเดียวแล้วกันต่อ REM 5รอบหรือเอาแค่3รอบก็ได้สมมุติคนทุกคนทั้งโลกเนี่ยนอนน้อยฝันมี REM 3รอบนะครับมีฝัน3เรื่องต่อคืนคุณเอาเนี่ย8,000,000,000เนี่ยคูณ3เข้าไปคุณจะได้เท่าไร24,000,000,000ความฝันต่อ1คืนและ24,000,000,000ความฝันต่อ1คืนคุณจะมีเรื่องราวที่มันบังเอิญเกิดขึ้นมามันก็ต้องมีได้อยู่แล้วถูกไหม ไม่แปลกใจเลยด้วยที่คนฝันแล้วมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นมาสักอย่างแต่จริงๆเนี่ยมันมีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งผมเพิ่งไปอ่านงานวิจัยตัวหนึ่งมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เอามาให้อ่านให้ทุกคนฟังแล้วกันมันเป็นการทดลองในหนูนะครับแล้วเป็นการดูว่าให้หนูมันเดินผ่านเขาวงกตนะซึ่งมันก็มีหลายทางถูกไหมเวลาเดินถูกบ้างผิดบ้างคุณรู้อะไรเปล่าไอ้หนูเนี่ย สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเวลาผมสอนคุยเรื่องความฝันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าความฝันมันเป็นการจัดเรียงความทรงจำของวันก่อนให้มันเข้าที่เข้าทางเหมือนเวลาที่เราทำ defragmentor ในคอมพิวเตอร์เนี่ยให้มันจัดเรียงนะครับทำให้คุณมีความจำดีมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆแต่มันไม่ใช่แค่นั้นแล้วอะเดี๋ยวนี้เรารู้เพิ่มเติมว่ามันเจ๋งกว่านั้นเยอะเลยคือนอกเหนือจากมันเป็นการ replay ความทรงจำกับสิ่งที่เราเจอในอดีต หรือในวันนั้นในหัวเราให้เราจำได้แม่นขึ้นแล้วมันยังมีนี่ด้วย stimulator หรือsimulator คือสมองเราเอาความทรงจำมาจัดเรียงและวางแผนเหตุการณ์ล่วงหน้ามันเจ๋งขนาดนั้นวางแผนยังไงวางแผนว่ามีฉากทัศน์หรือ scenario แบบไหนที่เราจะเจอได้บ้างแล้วคิดทางแก้ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยมันแปลว่าอะไรอะ มันแปลว่าคุณอาจจะเห็นเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตหลายๆเหตุการณ์ในคืนนั้นเลยก็ได้สมองเรามันตีไว้อยู่แล้วแล้วก็เจอว่าไอ้หนูเนี่ยที่ให้มันเดินผ่านเขาวงกตอย่างเงี้ยนะครับมันจะคิดวิธีแก้ไว้เลยว่าต่อไปมันจะเจอเขาวงกตอันใหม่มันเดินผ่านได้เร็วขึ้นมันเจ๋งอย่างงั้นน่ะนะครับแล้วก็ไปเจอด้วยว่ามีส่วนหนึ่งของสมองอ่าที่มันมีความเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์แบบเนี้ยแล้วก็เกี่ยวข้องกับความฝัน ดังนั้นเนี่ยการที่บอกว่าฝันเป็นลางบอกเหตุสำหรับผมนะไม่ค่อยจริงแล้วอย่างน้อยๆมันมีความบังเอิญจากแค่การคิดสถิติแบบเมื่อกี้ง่ายๆที่ผมบอกไปอย่างที่2มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าช่วงที่เราฝันเนี่ยมันมีการพัฒนาของสมองเป็นการลองดูว่าฉากทัศน์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตมันเป็นแบบไหนนะครับมันเป็นแบบนี้ กินอัลมอนด์นมโอ๊ตนมพืชต่างๆแทนน้ำเปล่าได้หรือเปล่าได้ครับแต่มันก็จะได้พลังงานเพิ่มขึ้นไปเองนะครับ Osmosis เป็นคันนิ้วย่นก็น่าจะใช่นะบางครั้งการที่เราไม่ยอมนอนแล้วหัวค่ำนอนดึกมากเราอาจจะไม่มีอะไรจำเป็นนักในยามวิกาลแต่มันเป็นความเคยชินที่จะหาอะไรมาทำตอนดึกก็ใช่ครับบางคนแค่อยากจะอยู่ดึกเฉยๆนะอยากจะทำอะไรสักอย่างอยากจะเล่นมือถืออยากจะดูซีรีส์ซึ่งแปลว่าอะไรครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนอนดึกถูกไหมครับ ดังนั้นปัญหาของคนพวกนี้คือไม่ใช่
ไม่ใช่ปัญหาการนอนดึกนะแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาการนอนน้อยเป็นปัญหาที่พฤติกรรมของคุณนี่แหละที่ต้องการจะนอนดึกเสียเองนะครับเป็นผื่นคันนี้ที่รับผู้ชายไม่หายสักทีนี่ต้องไปหาหมอแล้วครับไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรนะครับฉีด Testosterone ไป1ซีซีก็ไม่เป็นไรครับฉีดได้แต่อย่างที่บอกเวลาเราจะฉีดอะไรไปหาหมอเสียด้วยแล้วดูตรวจระดับฮอร์โมนด้วยนะครับกิน Whey Protein นานๆไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ1ครั้งควรทำ PCT ไหมครับไม่จำเป็นต้องทำครับแต่ถ้าเกิด2ครั้งขึ้นไปคุณต้องทำแล้วโรค PAP รักษาอย่างไรทำ Whole Lung Lavage ครับผมเคยมีเคสวิเคราะห์โรค PAP ไปแล้วครับลองไปฟังคลิปเต็มหาหาดูเองนะผมจะไม่เอาลิงก์มาแปะให้คุณมันเป็นหน้าที่ของคุณเองที่ต้องไปหาว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับคือพิมพ์ชื่อโรคแล้วก็ตามด้วยชื่อผมแล้วคุณก็ไปหาเอาดูนะครับผมเคยพูดเคสหนึ่งไปแล้วนะครับเสาร์นี้มีไลฟ์ใช่ครับ ถ้าไม่นับที่เราปัสสาวะหลังจากตื่นนอนในตอนเช้าแทบจะไม่มีปัสสาวะระหว่างวันอีกที6โมงเย็นแต่ไม่ได้กลั้นแบบนี้อันตรายไหมครับอันตรายครับแปลว่าคุณทานน้ำไม่ค่อยพอแล้วแหละเป็นหวัดหูชั้นกลางอักเสบไปหาหมอกินยาฆ่าเชื้อครบ20วันยังมีอาการเจ็บอยู่บ้างกลับไปหาหมอใหม่อีกรอบหนึ่งครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณมีความกังวลคุณต้องไปหาหมอเสมออย่าไปคิดเอาเองนะครับเพราะว่าคุณไม่ใช่หมอความรู้ในด้านการแพทย์คุณอาจจะมีไม่ครบแล้วพอมันมีไม่ครบปุ๊บเราจะเข้าข้างตัวเองซึ่งมันอาจจะทำให้โรคของคุณเนี่ยเป็นหนักขึ้นก็ได้นะครับ กินซามไป3เดือนเช็ดโซลแล้วเป็น1ซีซีควรทำ PC ไหมควรครับแล้วกินซามนี่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับการนอนดึกนอนน้อยนะอืมงั้นวันนี้เราถามคำถามให้มันตรงกับเรื่องของการนอนดึกหน่อยจะดีกว่านะครับนอนกลางวันทำให้ห้องมืดสนิทสมองจะเข้าใจว่าเป็นกลางคืนไหมครับเป็นได้ครับแต่ว่าสมองเรามันไม่ได้หลอกง่ายขนาดแบบเฮ้ยเรานอนดึกวันนี้เราทำให้มันมืดแล้วสมองเราจะเชื่อเลยว่ามันคือกลางคืนยังครับนะกินน้อยได้แต่นอนน้อยไม่ได้นั่นสิครับ อาหารตามสั่งกับอาหารเวฟอันไหนดีกว่ากันไม่ทราบเหมือนกันครับมันขึ้นอยู่กับอาหารนั้นของคุณคืออะไรครับคุณสั่งอะไรมากินน่ะคุณสั่งแฮมเบอร์เกอร์มากินกับคุณสั่งสลัดมากินมันก็ไม่เหมือนกันแล้วอะถูกไหมครับมันไม่สามารถเทียบได้คุณต้องบอกว่าอาหาร2อย่างที่คุณสั่งมามันต้องเป็นอาหารอย่างเดียวกันนะครับเช่นข้าวผัดกะเพราที่คุณสั่งกับข้าวผัดกะเพราในเซเว่นถ้าทุกอย่างมันหน้าตาเหมือนกันหมดใช้น้ำตาลใช้ไขมันใช้เนื้อไก่ใช้กะเพราอย่างเดียวกันเหมือนกันเปี๊ยบทุกอย่างนะ2องอย่างเนี้ยเหมือนกันไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่เหมือนกันล่ะเช่นที่คุณให้เขาผัดใหม่ๆเนี่ยใส่น้ำมันเยอะกับที่ซื้อในเซเว่นใส่น้ำมันน้อยอ้าวก็ไม่เหมือนกันชัดๆอยู่แล้วถูกไหมครับเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อช่วยแก้ Office Syndrome ได้จริงหรือเปล่าอาจจะจริงในบางกรณีแล้วก็อาจจะไม่จริงในหลายกรณีครับอืนั่นสิ แอดมิตในโรงพยาบาลนอนไม่ได้เลยก็เป็นปกตินะครับเพราะโรงพยาบาลมันเป็นที่ที่ไม่ควรจะต้องได้นอนอย่างนั้นอยู่แล้วนะอย่างคนไข้ของผมที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยถ้ามีความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปตรวจกลางคืนมันก็ต้องเข้าไปตรวจนะไม่งั้นก็กลับไปนอนบ้านดีกว่าจะนอนโรงพยาบาลทำไมใช่ไหมครับบางคนบอกว่าเฮ้ยขอมานอนโรงพยาบาลเพราะความสบายใจไอ้อย่างงี้ผมไล่กลับบ้านหมดทุกคนอะเพราะว่าถ้าคุณนอนโรงพยาบาลเพื่อความสบายใจนะผมก็ต้องตรวจเพื่อความสบายใจของผมเหมือนกันนั่นแหละมันจะอยู่ๆให้นอนโรงพยาบาลโดยไม่ตรวจมันมางั้นก็ไปอยู่บ้านดีกว่าใช่ไหมครับ มันจะมีคนไข้บ่นแบบนี้เหมือนกัน แต่ในบางกรณีซึ่งผมมองว่ามันไม่มีอะไรที่เร่งด่วนที่ผมจะต้องไปตรวจแล้วผมก็จะบอกพยาบาลตั้งแต่ช่วง4ทุ่มถึง6โมงเช้าเนี่ยไม่ต้องยุ่งคนไข้ก็ปล่อยเขานอนไปนะครับแล้วเราก็ไปตรวจเอาตอนเช้าทีเดียวกลางคืนเราก็มีเครื่องแปะไว้อยู่แล้วถ้ามันมีปัญหาเราก็เข้าไปดูถ้าไม่มีปัญหาเราก็ปล่อยเขานอนไปนะครับแต่เราจะไม่ให้บอกว่า4ทุ่มถึง6โมงเช้าคนไข้นอนโดยไม่มีเครื่องแปะไว้กับร่างกายได้ไหมอันนี้คือไม่ได้นะครับไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้แล้วเป็นไงล่ะ ญาติก็มาโวยวายไงครับใช่ไหมทำไมอยู่ที่โรงพยาบาลปล่อยให้ตายได้ยังไงปล่อยให้เกิดเรื่องได้ยังไงไม่มีใครดูแลเลยเหรอก็ก็คุณจะเอาความสบายใจของคนไข้หรือความสบายใจของใครหรืออะไรยังไงนะครับเราก็ต้องมีมาตรการในการดูแลนะครับทำงานบ่าย3ถึงเที่ยงคืนต่อเนื่อง2วันสำหรับเวลาแบบนี้แย่แค่ไหนครับบอกเลยครับแย่มากครับ การสลับไปสลับมามันทำให้ร่างกายเรารวนไปหมดนะครับแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาวดังนั้นเนี่ยงานที่มีปัญหาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นงานพยาบาลนะครับสลับกะอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้จะมีปัญหาแต่วิธีแก้ก็คือมักจะให้เอากะที่มันเหมือนกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกันยาวๆเช่น
ถ้าคุณทำบ่าย3ถึงเที่ยงคืนใช่เปล่าคุณก็ทำบ่าย3ถึงเที่ยงคืนยาวๆไปเลยนะครับอาจจะอยู่ติดๆกันไปเลยอยู่ติดกันสักอาทิตย์2อาทิตย์อะแล้วค่อยเปลี่ยนทีหนึ่งไอ้อย่างเงี้ยมันจะดีกว่าการที่แบบเปลี่ยนทุก2-3วันทุก2-3วันเพราะว่ามันจะรวนร่างกายเรานะครับเทคนิคการออกกำลังกายของผมไปประยุกต์แบบกินข้าวทีละคำกินน้อยๆก็ลองทำดูนะครับ ทำไมมนุษย์ TikTok ถึงชอบเกรียนกว่า Social อื่นๆเพราะ TikTok เนี่ยมันจะพูดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเขาก็ไม่ค่อยเซ็นเซอร์อะไรด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเวลาผมไปอยู่ใน TikTok ผมก็เกรียนเหมือนกันอะใครมาเกรียนกลับมาผมด่าพ่อมันเลยนะคือไม่ต้องสนใจเกรียนมาตบเลยนะครับตบเกรียนเลยด่าแหลกเลยนะครับแล้วก็ตามไปด่าในช่องของมันด้วยนะครับเนี่ยเอาให้ตายไปเลยนะครับแล้วเราก็บล็อกทิ้งง่ายๆนะครับเพราะ TikTok ในเมื่อมันเป็นพื้นที่ของใครก็ได้ที่ใครจะแสดงความเห็นยังไงก็ได้ อย่างงั้นผมก็จะแสดงความเห็นยังไงก็ได้เช่นกันนะครับมีคนมาเม้นต์ใน TikTok ของผมบอกว่าโอ้โฮทำไมเราประชดประชันเกรี้ยวกราดเป็นหมอจริงหรือเปล่าด่าพ่อมันเลยสิอย่างงั้นน่ะด่ามันเลยนะครับผมก็ไม่สนใจบอกอ้าวแล้วมาฟังทำไมอย่างงั้นน่ะไปฟังช่องอื่นสินะครับใช่ไหมใน TikTok เราต้องเป็นคนที่แข็งแรงถ้าเกิดคนไหนเป็นคนโลกสวยไปโดนคนเราพูดอะไรขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยโดนด่าเนี่ยมันอยู่ไม่รอดถูกไหม เพราะว่าคนใน TikTok เขาก็จะเป็นแบบเนี้ยมันเนื่องจากสังคมมันเป็นสังคมสมาธิสั้นใช่ไหม TikTok ชอบดูอะไรสั้นๆมีคนดู TikTok แบบยาวๆไหมไม่ค่อยมีเท่าไรหรอกมีน้อยนะครับก็มักจะดูอะไรสั้นๆเสียส่วนใหญ่แล้ว TikTok จริงๆเนี่ยมันยิ่งทำให้คนนอนดึกมากกว่าเดิมนะบอกไว้เลยนะครับเป็นไงไถไถไปเรื่อยๆไถๆๆโอ้ไถไปอีกทีโอ๊ยอีก10นาทีก็นอนอะไถอีกอ้าวเลยครึ่งชั่วโมงไปแล้วยังไม่ได้นอนเลยถูกไหมครับแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นมีอะไรใน TikTok อีก ดารามาไลฟ์ใน TikTok เพียบเลยนะครับถามว่าทำไมผมรู้ผมก็เปิดดูเหมือนกันแต่ผมเปิดดูคือกลางวันของอเมริกาถูกไหมครับมันก็คือกลางคืนของไทยแล้วผมดูแบบดาราบางคนเฮ้ยตี3ยังไลฟ์อยู่เลยอะตี5ยังไม่นอนเฮ้ยแล้วมันเอาเวลาที่ไหนเนี่ยไปนอนนะครับแล้วเป็นไงดาราก็เป็นคนก็ชื่นชอบเฮ้ยถ้าเราเข้าไปฟังดาราหรือเราพิมพ์อะไรเดี๋ยวดาราเขาคุยกับเราชอบนี่ใช่ไหมครับ แล้วคุณเอาเวลาที่ไหนไปนอนอะใช่ไหมคือดาราพวกนั้นเนี่ยโอเคเขาอาจจะในช่วงนั้นเขาไม่ได้มีถ่ายงานเขาก็เลยมีเวลาว่างมีเวลาว่างเขาก็มาไลฟ์กลางคืนเขาจะได้นอนพักตอนกลางวันได้ซึ่งคุณอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นที่คุณจำเป็นจะต้องทำงานกลางวันแล้วคุณต้องนอนกลางคืนแล้วคุณก็ดันไปฟังเขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะทำให้คุณมีปัญหาทางด้านการนอนหลับเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับ ถ้าระดับน้ำเกลือตลอดนอนไม่ได้เลยบางคนไม่ได้ยินเสียงต้องขอหมอออกจากโรงพยาบาลก่อนกำหนดมานอนบ้านแทนก็ถ้ามันสำคัญขนาดนั้นคุณก็กลับบ้านแทนก็ได้ครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้ามันมีเหตุผลอะไรที่จำเป็นจะต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วขอออกไปก่อนเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะตราบใดที่คุณรับได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่มันจะมีบางคนเนี่ยรับไม่ได้นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยต่อให้คุยกับหมอยังไงแล้วแต่นะ สุดท้ายก็จะโวยวายขึ้นมาซึ่งผมเจอนะตอนอยู่ประเทศไทยมีบางคนแบบขอกลับบ้านก่อนนะหมอไม่อยากอยู่แล้วโรงพยาบาลด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาของเขาแล้วกลับบ้านไปเสร็จปุ๊บพอป่วยหนักมากญาติหามกลับมาโรงพยาบาลแล้วญาติทำไงรู้ไหมด่าหมอเนี่ยปล่อยกลับไปได้ยังไงปล่อยแล้วเห็นไหมการไปหนักที่บ้านเดี๋ยวใครผิดไอ้คนไข้นี่แหละผิดเราอุตส่าห์บอกไว้แล้วแต่ญาติมาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมมาโวยวายเยอะแยะไปหมดเราก็แบบผมคุยกับญาติแล้วครับพอคุยกับคนไข้ไปแล้วคนไข้เขาขอกลับจริงๆแล้วให้ผมทำไงอะ ถ้างั้นต่อไปถ้าเกิดมีปัญหาผมเรียกญาติมาคุยนะหลังจากนั้นพอคนไข้แบบเนี้ยผมก็จะเอาญาติมาคุยเลยคุณไปคุยกับพ่อแม่คุณเองว่าผมไม่อยากให้กลับบ้านอะเพราะว่าเหตุผลอย่างเงี้ยนะคุณไปคุยกับเขาเองเพราะว่าผมไม่ต้องการเป็นตัวกลางไปคุยกับเขาแล้วไม่งั้นเดี๋ยวก็มาด่าเราอีกใช่ไหมเราก็จะทำแบบนี้ให้มันชัดเจนแล้วผมก็จะบอกว่าโอเคคุณกลับได้นะแต่ถ้าคุณกลับตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะมีปัญหาอย่างงี้1 2 3 4ถ้ามันมีแล้วจะแก้ได้ยังไงหรือแก้ไม่ได้ ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วคุณจะทำยังไงนะครับถ้าคุณรับได้โอเคคุณกลับไปได้ไม่มีวันผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองตัดสินใจได้นะครับงั้นต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วง่วงนอนถ้านอนจะมีผลเสียอะไรไหมครับมันก็จะทำให้คุณง่วงแล้วก็กรดไหลย้อนได้นะครับอืมเมล็ดกาแฟที่อืม
นี่ก็ชอบมีคนโทรผิดมาห้องผมประจำไม่รู้ว่าเราดันไปให้เบอร์อะไรใครไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ไม่รับเพราะว่าปกติมันจะขึ้นเบอร์มาว่ามาจากไหนถ้าเป็นเบอร์แปลกผมก็ไม่รับเลยนะเพราะถ้าเป็นคนในโรงพยาบาลเขาจะรู้อยู่แล้วว่าติดต่อผมได้ทางอีเมลหรือว่าทางเพจเจอร์เท่านั้นถ้าโทรมาในห้องเนี่ยร้อยทั้งร้อยโทรผิดนะครับผิดมาจนเห็นเบอร์ขึ้นมาปุ๊บอ๋อรู้แล้วโทรผิดแน่นอนนะครับวิ่งทำให้ขาใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่าไม่ค่อยทำให้ขาใหญ่ขึ้นนะครับ เมล็ดกาแฟที่ผ่านการคั่วทำกาแฟมีผลต่อการเป็นมะเร็งไหมไม่มีครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไปได้ยินมาจากไหนว่าอะไรโน้นทนี้ทำให้เป็นมะเร็งนะสิ่งที่มันทำให้เป็นมะเร็งจริงเนี่ยมันใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดนะอาหารปิ้งย่างไงมะเร็งชัดๆเลยใช่ไหมครับฝุ่น PM 2.5เนี่ยก็มะเร็งนะครับบางทีมีกลุ่มแม่บ้านมานั่งคุยหน้าห้องเสียงเข้ามาในห้องด้วยเพราะไอ้ห้องริมด้านในสุดโกรธมากนอนดีๆมาพยาบาลปลุก ผมว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวเราแล้วนะเออคือถ้าเราไปนอนในที่มันไม่ใช่บ้านของเราแน่นอนว่าทุกๆอย่างมันจะต้องไม่เหมือนในสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วมันไปทำให้ทุกอย่างต้องการไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราว่าเราอยากจะไปนอนในที่โรงพยาบาลที่มันเงียบแล้วทำทุกอย่างอย่างที่เราต้องการคุณต้องไปนอนโรงพยาบาลระดับบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพถ้าเป็นโรงพยาบาลแบบนั้นแล้วมันมีพนักงานมาคุยกันหน้าห้องของคุณนะความผิดพนักงานแล้วไม่ใช่ความผิดคุณนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางๆโรงพยาบาลเอกชนที่ราคาถูกลงมาหน่อยเนี่ย มันมีแบบนั้นอันนี้ไม่ได้แปลกใจอะไรนะมันมีอย่างนั้นได้นะครับฉะนั้นก็ต้องประเมินด้วยว่าเฮ้ยของเรากำลังจ่ายของเราไหวแค่ไหนนะครับเหมือนบางคนแบบเฮ้ยรถของเราอะไม่เห็นมันจะดีเลยเราไปนั่ง Rolls Royce ได้ไหมคุณมีปัญญานั่งหรือเปล่าถ้าคุณไม่มีปัญญานั่งก็ต้องไอ้ของรองลงมารองลงมามันก็ต้องแน่นอนว่ามันไม่ดีขนาด Rolls Royce แง่ๆอยู่แล้วใช่ไหมเราจะทำยังไงอะก็ต้องมาแก้ที่ความยอมรับของตัวเองครับ คือหลายอย่างนะที่บางทีเนี่ยในหัวเราจะมองว่าเฮ้ยฉันทำถูกต้องมันก็ต้องเป็นแบบนี้สิฉันรำคาญมันก็ต้องถูกต้องสิแต่ลืมไปว่าการทำแบบนั้นบางทีมันทำให้แบบเดือดร้อนกันไปทั่วคุณได้ดูข่าวนี้ไหมที่อะไรนะวันก่อนลงข่าวที่มีทันตแพทย์คนหนึ่งอะไม่ใช่คุณเพียวนะครับทันตแพทย์ที่ออกข่าวที่บอกว่าเฮ้ยใครมาก็เปิดเอาหมามาไล่เด็กนะครับ แอบมีการสืบเอาขับรถตามหรือทำบ้านรกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคนนั้นที่ออกข่าวอะคือในหัวเขาอาจจะคิดว่าการทำแบบนั้นน่ะมันถูกต้องถูกเปล่ามันถูกต้องมันเหมาะสมก็ฉันรำคาญก็ฉันอยากจะให้แน่ใจว่ามันไม่มีโจรมายุงก็ฉันมันไม่อยากจะให้เด็กมาอยู่หน้าบ้านก็ก็อะไรแล้วแต่มีเหตุผลแบบ108เลยแต่ถามว่าปกติหรือเปล่าเออใช่ไหมความคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้คนอื่นรอบๆข้างเขาเดือดร้อน ถึงแม้ว่าในหัวคุณมันจะมีตรรกะอย่างนี้อยู่แบบหนึ่งก็ตามนะครับดังนั้นเรื่องนี้สอนอะไรมันสอนให้เรารู้ว่าเราเนี่ยต้องหันมามองตัวเองเสียบ้างเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรเยอะๆเนี่ยปัญหาบางทีไม่ได้อยู่นอกตัวเรานะปัญหามันอยู่ในตัวเรานี่แหละนะครับนานๆทีต้องมีการประเมินตัวเองอย่างผมเนี่ยผมก็รู้ว่าหลายๆครั้งที่ปัญหามันอยู่ที่ผมเองไม่ได้อยู่ที่พวกคุณหรือว่าไม่ได้อยู่ที่สิ่งแวดล้อมรอบตัวหรอกนะครับผมก็จะแบบสักอาทิตย์2องอาทิตย์เนี่ย เรามาลองนั่งดูจริงๆว่าปัญหาของเรามันอยู่ที่ไหนข้อเสียของเรามันมีอะไรที่เราต้องแก้บ้างอะไรที่คนเขาด่าเราที่เขาพูดมาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงคิดไว้ก่อนว่ามันจริงแล้วกันแล้วเราแก้มันได้ยังไงนะครับต้องหันประเมินเรื่อยๆเพราะว่าผมกลัวที่สุดเลยคือถ้าผมทำอะไรผิดพลาดทำอะไรที่ไม่ดีทำแล้วมันมีปัญหาแล้วผมดันไม่รู้ตัวนะครับแล้วผมดันคิดว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำอะมันถูกอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย โคตรซวยจริงๆคือเราไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ได้นะครับเราต้องนานๆทีเราต้องมามองตัวเองว่าเฮ้ยว่ะนี่เราจะเป็นคนเยอะเกินไปอย่างเงี้ยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับนอนน้อยแล้วนอนไม่หลับเพราะปวดหลังอย่างงี้ก็ต้องไปดูแล้วว่าเหตุผลที่ทำไมคุณถึงมีหลังที่มันปวดได้เนาะต้องไปตรวจด้วยนะครับกายภาพการนอนกายภาพการออกกำลังกายการทำโยคะอะไรพวกเนี้ยก็ต้องไปดูด้วยแล้วก็เตียงนอนมันเป็นยังไงนะมันนิ่มเกินไปหรือเปล่าถึงปวดหลัง กินนมเย็นโยเกิร์ตก่อนนอนรบกวนการนอนหรือเปล่าคุณชนถ้าจะทำอยู่นะครับแล้วคนชนก็ไม่เคยมีปัญหาดังนั้นเนี่ยคำตอบง่ายๆก็คือว่าไม่น่าจะรบกวนการนอนถูกไหมครับจ็อกกิงตอนเย็นแล้วหลับดีมากก็ดีแล้วครับทาน Zolpidem ทำให้หลับลึกน้อยหรือเปล่าครับใช่ครับน้ำยาบ้วนปากเสี่ยงมะเร็งน้ำรามบ้วนปากไม่เสี่ยงมะเร็งครับกระเพาะปัสสาวะแข็งตัวมีทางรักษาให้เปลี่ยนปลูกถ่ายไหมครับไม่มีครับ
ต้องถามหมอทางเดินปัสสาวะโดยตรงว่าเขามีวิธีในการรักษาอะไรอย่างอื่นไหมแต่สำหรับผมยังไม่ทราบว่ามันมีวิธีการรักษาเท่าที่รู้นะคือแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ากระเพาะปัสสาวะแข็งตัวมันแปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับอืมเพราะว่าโรคนี้เราไม่เคยเจอมาก่อนถ้าให้แปลเป็นภาษาทางการแพทย์ยังไม่รู้จะแปลว่าอะไรเป็น bladder sclerosis อย่างงี้เหรอคือปัสสาวะแข็งไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันต้องไปดูนะครับ นอนดึกเพิ่มไซโตไคน์อักเสบ IL-6 TNF alpha กระตุ้นการอักเสบเรื้อรังหรือเปล่าใช่ครับอืมดอกมปลายแต่เสพติดการแพทย์ก็ดีนะครับลองไปอ่านเพิ่มเติมนิดหนึ่งแล้วกันว่า IL-6 กับ TNF alpha เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่า IL-6 เนี่ยของคนเรามันจะเป็นไซเกิลนะครับมันจะไม่ใช่แบบหลั่งหรือไม่หลั่งมันจะมีหลั่งเพิ่มขึ้นเป็นช่วงๆแล้วก็ลดลงเป็นช่วงๆนะครับ IL-6 ของเรามันจะค่อยๆเพิ่มตามการนอนหลับที่มันตอนแรกมันไม่ค่อยมีอะมันจะค่อยๆเพิ่มๆๆแล้วเดี๋ยวมันจะลดลงมานะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงนะครับ IL-6 ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ถ้ามันมีเยอะมีมากเนี่ยไม่ดีแต่มันไม่มีก็ไม่ได้มันต้องมีนะครับไม่งั้นบางคนจะบอกว่าเฮ้ยฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลเนี่ยต้องให้มันไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีเนี่ยเราก็ความดันตกตายอยู่ดีนะครับต้องมีนะครับแต่มันมีต้องปริมาณที่เหมาะสมนะครับ IL-6 เนี่ยถ้ามันเพิ่มขึ้นก็เยอะก็ดีนะครับถ้าคนนอนไม่พอนอนน้อยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ IL-6 มันเพิ่มขึ้นแล้วมันจะคงอยู่อย่างนั้นแหละยาวๆเลยเนี่ยก็ก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆตามร่างกายหลอดเลือดก็มีปัญหานะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับโรคเบาหวานโรคหลอดเลือดเสื่อมนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองพวกนี้ตามมาได้นะครับอืม ชอบออกกำลังกายช่วงหัวค่ำมันจะเหนื่อยแล้วหลับก็ดีนะครับทำงานดึกเพราะว่าทำงานกับคนละไทม์โซนจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้นอนตี3ตื่นบ่ายโมงทดแทนได้ไหมครับพอได้ครับหนังสือสอบจะนอนน้อยบ่อยๆอาศัยนอนทบเอาพอได้ไหมครับก็พอได้ครับบางคนก็อาจจะใช้วิธีในการทำ power nap ระหว่างวันคือโอเคเรานอนน้อยเราขอมานอนงีบระหว่างวันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสมองมันทำได้ไหมได้ครับ แล้ววิธีทำยังไงมันถึงจะนอนแล้วไม่มีปัญหาเพราะว่าบางคนคงเคยบอกว่ามันนอนกลางวันแหละแล้วถ้าแบบต้องตื่นมามันยังงัวเงียอยู่เลยอะมันรู้สึกแบบปวดหัวเวียนหัวงัวเงียมันรู้สึกไม่เฟรชแต่มันเพิ่งนอนไปเมื่อกี้เองนะใช่ไหมครับก็มีคนรู้สึกแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณไปตื่นในเวลาที่มันไม่ตรงกับไซเกิลการหลับการตื่นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าคุณนอนสักประมาณ20นาทีเนี่ยกำลังดีที่สุดเลย นอน20นาทีแล้วตื่นเนี่ยคือตั้งนาฬิกาปลุกไว้20นาทีตื่นปุ๊บอย่างงี้แหละที่มันอาจจะช่วยทำให้คุณตื่นมาแล้วไม่มึนนะครับไม่มึนไม่เมานะครับเราจะเรียกภาวะที่เราตื่นขึ้นมาทั้งๆที่เรายังง่วงนอนอยู่เนี่ยว่าเป็นคำศัพท์ทางการแพทย์หนึ่งเรียก sleep inertia นะครับ inert ที่แปลว่าเฉื่อยอะ sleep inertia คือมันตื่นมาแล้วยังมีแรงเฉื่อยของการนอนหลับอยู่เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าคุณตื่นในขณะที่คุณหลับลึกมากๆนะครับการนอนหลับเนี่ยมันจะมีหลับตื้นๆไปจนถึงหลับลึกหลับลึกเนี่ยจะเรียกว่า slow wave sleep ถ้าคุณโดนปลุกให้ตื่นตอนคุณหลับลึกเนี่ยจะเป็นแบบนั้นแหละงัวเงียง่วงนอนมึนหัวปวดหัวรู้สึกแบบตื่นมาอะไรงงๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเลยไซเกิลนั้นไปแล้วโอเคหลับลึกเสร็จปุ๊บมันจะกลับมาหลับตื้นแล้วก็หลับลึกหลับตื้นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอยู่5รอบต่อการนอนหลับ1คืนถ้าคุณหลับลึกนะครับแล้วตอนที่คุณกำลังขาขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยมันใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ20นาทีหลับลึกใช่ไหมขาขึ้นปุ๊บคุณปลุกตื่นตรงนี้มันจะไม่งัวเงียนะครับดังนั้นการนอนงีบเนี่ย ก็แนะนำว่าคุณนอนสักประมาณ20นาทีกำลังเหมาะสมนะครับฝึกให้นอนพื้นแข็งก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรอกครับกินน้ำดึกๆชอบน้ำย่อยออกมาทุกทีไม่แปลกใจครับมันก็เป็นอย่างนั้นได้น้ำเปล่าไม่เย็นน้ำอะไรก็ได้ครับคือถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอมันก็จะค่อนข้างจะดีทำไมคนอยากอ้วนไม่อ้วนทั้งนั้นที่กินเยอะก็ไม่เห็นแปลกอะไรคนเรามันไม่เหมือนกันนี่ใช่ไหมครับ คนเราไม่ควรผมว่าคุณไม่ควรจะแปลกใจหลายๆอย่างนะเช่นแบบว่าทำไมบางคนกินเยอะแต่ไม่อ้วนทำไมบางคนเขาถึงแข็งแรงทำไมบางคนเขาถึงหน้าเด็กทำไมบางคนเขาหัวขาวตั้งแต่อายุน้อยคนเรามันเกิดมาไม่เหมือนกันครับถูกไหมถูกเปล่าง่ายๆเลยนะครับดังนั้นเราไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเราต้องเปรียบเทียบกับตัวเองนี่แหละนะครับเราอาจจะเกิดมาพร้อมกับยีนที่มันทำให้เรามีการเผาผลาญได้ดีมากมันก็เลยไม่อ้วนก็ได้นะครับก็เป็นเช่นนั้นก็ได้
แล้วยีนตัวนี้มันก็อาจจะไปหมดฤทธิ์ตอนแก่ถ้าคุณกินนิดหนึ่งก็กลายเป็นหมูตอนขึ้นมาเลยก็ได้นะครับใช่ไหมอืมอยู่ Massachusetts ครับวอลเลย์บอลเชียร์แล้วตื่นเต้นกลัวนอนไม่หลับก็อย่างที่เมื่อกี้ผมพูดตอนต้นไลฟ์ครับว่าเราจะต้องทำสมาธิแล้วก็เอาสิ่งที่เราคิดในหัวออกไปให้หมดก่อนนะครับทำงานเยอะนอนดึกกว่าทุกวันมีความเครียดสะสมทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้เบื่ออาหารไม่ค่อยอยากจะกินอะไรเลยครับนั่นสิครับ ควบคุมอาหารหน่อยไม่ค่อยกินจุกจิกแต่ว่ากิน2 มื้อมื้อละใหญ่มากกินข้าววันละ2 จานตลอดก็คุณเลือกอาหารชนิดที่มันอิ่มท้องนานๆแล้วก็ทำให้ท้องมันแน่นๆหน่อยเช่นคุณกินพวกโปรตีนเข้าไปเนี่ยจะช่วยได้ลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับโปรตีนกับไขมันดีเนี่ยคุณกินเข้าไปเยอะๆมันจะช่วยและระหว่างที่คุณกินข้าวนะคุณลองทำอย่างงี้สิกินน้ำเข้าไประหว่างที่กินข้าวไม่ต้องรอกินข้าวหมดแล้วตามน้ำนะกินไป2-3คำคุณก็น้ำไปเลยกิน2-3เข้าน้ำเข้าไปเลยมันจะอืดง่ายอิ่มเร็วนะครับลองดูสิ คุณเลิกดื่มน้ำกี่ชั่วโมงก่อนไม่ให้ตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางคืนสักประมาณ2-3ชั่วโมงครับนอนโรงพยาบาลถ้านอนไม่หลับจะเพลียมากแล้วเขานอนหลับบนเตียงแต่ไม่หลับสนิทยังรู้ตัวมีร่างกายเขาจะได้พักผ่อนจากการนอนนิ่งๆได้ไหมครับไม่ได้ครับมันไม่ค่อยได้พักผ่อนหรอกครับอยู่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าคนไหนอยากมาโรงพยาบาลเพื่อพักผ่อนเนี่ยไม่ได้ครับมันไม่เกิดขึ้นเป็นเพราะแบบนั้นหรอกครับส่วนใหญ่มาโรงพยาบาลเพราะว่ามีโรคอะไรสักอย่างที่เราต้องรักษาอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่ทราบคือถ้าเกิดคุณเป็นโรงพยาบาลระดับ High End แบบดีมากๆเลยเนี่ยเขาก็ต้องแบบโอเคมีเตียงที่แบบดีมากๆนะครับ ความสบายของคนไข้เนี่ยเป็นหลักใหญ่เลยที่จะต้องคำนึงถึงนะมันก็เลยทำให้ถ้าโรงพยาบาลที่เกรดต่ำลงมาล่ะเขาจะไปคำนึงถึงตรงนั้นไม่ได้เพราะมันเสียเวลาของเขาเขาต้องไปคำนึงถึงทำยังไงก็ได้ให้คนๆเนี้ยดีขึ้นแล้วก็รีบเอากลับบ้านไปให้เร็วที่สุดเขาจะได้ไปรักษาพักผ่อนที่บ้านต่อนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไปนอนโรงพยาบาลที่ไม่ใช่เกรดระดับซูเปอร์ VIP อย่างเงี้ยแล้วคุณหวังว่าคุณจะได้นอนหลับสบายไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น แล้วก็อ้างว่าเนี่ยฉันเป็นคนป่วยฉันสมควรจะได้รับการพักผ่อนที่ดีคุณจะไม่ได้สิทธิ์นั้นครับบอกไว้ตรงๆมันไม่มีทางได้เลยนะครับมันไม่มีทางได้นี่คือความเป็นจริงนี่คือความเป็นจริงพื้นๆเลยคุณจะไปหวังให้โรงพยาบาลแบบนั้นโอ้เขามาดูแลคุณคนเดียวอย่างเป็นซูเปอร์ VIP มันไม่เกิดอย่างนั้นขึ้นมาแน่ๆนะครับเผลอๆคุณอาจจะไปเถียงกับหมอเถียงกับพยาบาลจนเขาเอือมระอาคุณแล้วก็ไม่ดูแลคุณเลยก็ได้นะ บอกไว้ก่อนนะบางคนเนี่ยเคยไปเบ่งกับหมอกับพยาบาลบอกว่าฉันรู้จักผอรู้ไหมเดี๋ยวฉันจะโทรฟ้องเลยเดี๋ยวฉันจะอย่างเงี้ยแล้วใครดูแลคุณก็หมอก็พยาบาลกลุ่มนั้นนั่นแหละคุณจะเรียกให้หมอกับพยาบาลคนอื่นเข้ามาดูแลคุณทำได้ไหมคุณขอใช่ไหมแต่เขาไม่ทำให้หรอกครับเพราะว่าถ้าผมเนี่ยโดนเรียกให้ไปดูแลคนเนี้ยเป็นคน VIP คนเนี้ยคนเดียวเลยในตึกแล้วเขาไม่ได้ผมไม่ได้เป็นแพทย์ที่ดูแลเอกชนอย่างเงี้ยแล้วผมโดนเรียกไปดูเพราะผมเฮ้ยผมไม่ได้อยู่เวรทำไมผมต้องไปด้วยอะไม่มีเหตุผลเนี่ยทำไมผมต้องไปด้วยนะครับแต่ถ้าตรงกันข้ามคุณเรียกผมไปดูแล้วคุณจ่ายผมแบบเฮ้ยหมอเอาไปเลยคืนละ100,000นะครับแล้วช่วยดูแลคนไข้คนนี้หน่อยเขาเป็นซูเปอร์ VIP เอาไปเลยคืนละ100,000เอาผมไปดูให้เลยนะดูให้อย่างดีเลยวัดทุกอย่างอยากจะวัดใช่ไหมอยากจะนอนใช่ไหมเอายานอนหลับอะไรสั่งให้หมดเลยทุกอย่างเอาตัวไหนที่มันไม่มีปัญหาเอาครับเต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อยู่เวรแล้วคุณไม่จ่ายตังค์ผมแล้วหวังว่าผมจะไปดูฝันไปเถอะมันไม่เกิดขึ้นหรอกครับนะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมเป็นคนดูแลคุณอยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณก็แบบข้ามหัวผมว่าเนี่ยหมอดูแลไม่ดีเลยเดี๋ยวไปฟ้องผอเลยนะผอแล้วถ้าผอลงมาด่าผมถามว่าผมจะดูแลคุณเป็นไงในหัวผมก็คิดไอ้นี่อยากให้ดูแลดีใช่ไหมได้อยากเอาอะไรเอาไปเลยเนี่ยใช่ไหมครับเราก็จะแบบในหัวแบบดูแลตามที่สมควรแต่ที่เหลือคือไม่สนใจนะครับก็อาจจะเป็นคุณลองคิดดูคุณไปบังคับคนคนหนึ่งให้เขาต้องมาดูแลคุณให้ดีอย่างเงี้ยโดยโดยคิดว่าตัวเองเป็นผู้ที่สูงส่งมีอำนาจเหนือกว่าแล้วข่มขู่เขาได้เงี้ยเขาก็ดูแลคุณไม่ดีหรอกครับจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าชีวิตคุณไม่ได้อยู่ในกำมือของคุณนะอยู่ในกำมือของคนอื่นซึ่งคนอื่นพอโดนด่ามากๆสิ่งที่เขาทำก็คือเขาพูดดีกับคุณแต่ข้างในเขาคิดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะระวังให้ดีนะครับขอบคุณคุณ Hoshi นะครับที่สนับสนุนมานะครับแม่เลือดออกสมองซ้าย2 อาทิตย์ใส่ท่อช่วยหายใจไม่รู้ตัวเลยจะต้องเจาะคอควรเจาะหรือปล่อยรักษาบอกต้องดูอาการวันต่อวันควรทำไงดีแม่มีโรค
ถามหมอเขาเลยครับว่าโอกาสรอดสูงแค่ไหนถ้าโอกาสรอดสูงให้เจาะเลยครับแต่ถ้าเกิดโอกาสรอดต่ำอันนี้ให้ปล่อยเลยนะครับนี่เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าข้อมูลอย่างงี้คือผมไม่สามารถบอกอะไรได้มากนักแต่ถ้ามันใหญ่ขนาดแบบ2 อาทิตย์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเงี้ยอันนี้อาจจะแย่หน่อยนะครับจะลำบากหน่อยตื่นเข้าห้องน้ำไม่น่าหงุดหงิดเท่ากับตื่นเพราะฝันร้ายผมเคยสอนแล้วว่าทำยังไงให้ฝันไม่ค่อยเยอะเท่าไรส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราคิดแล้วก็สิ่งที่เรากินเข้าไปก่อนหน้านั้นแล้วแหละก็ต้องไปแก้ตรงนั้นนะครับ SLE ที่ตับกิน Lecithin ช่วยบำรุงตับได้หรือเปล่า Lecithin ไม่ได้ช่วยบำรุงตับครับแต่ถ้าคุณจะกินก็ได้ครับพูดง่ายๆก็คือกินแล้วมันสบายใจกินไปเถอะครับแต่ถ้าเกิดกินแล้วหวังว่า SLE ที่ตับมันจะหายไปตับจะแข็งแรงขึ้นด้วย Lecithin อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณคงจะต้องผิดหวังนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอืปวดแสบปวดร้อนในฝ่าเท้าในโรคเบาหวานเกิดจากเบาหวานคุมไม่ได้แล้วก็เส้นประสาทอักเสบครับก่อนนอนไม่ได้คิดเรื่องผีมาหลอกคือเราไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องอะไรแล้วมันถึงจะฝันถึงเรื่องนั้นนะ แค่คุณมีอะไรแว็บหนึ่งเข้าผ่านมาในหัวเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณฝันได้เรียบร้อยแล้วครับนะนักกล้ามเถียงว่ายารักษสเตียรอยด์คือยารักษาโรคไม่อันตรายเป็นเพราะอะไรเพราะมันบ้าไงครับหลอกตัวเองไปวันๆนะก็อย่างงี้แหละคนที่เขาใช้เนี่ยเขาก็ต้องหาอะไรมาหลอกตัวเองว่ามันใช้แล้วดีเป็นธรรมดานะครับเวลาไปบอกว่ามันไม่ดีเขาก็จะไม่เชื่อเรานะครับแต่ยังไง ก็ก็มาสุขภาพของเขาใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นมันก็เรื่องของเขามันไม่ได้หนักหัวผมเสียหน่อยใช่ไหมถ้าเกิดผมไม่ใช้แล้วผมบอกคนอื่นว่ามันไม่ดีนะครับคนอื่นที่ว่านี้เขาไปฟังนักกล้ามแล้วเขาเชื่อนักกล้ามผลเสียเขาตกอยู่กับใครอะก็ตัวเขาผลเสียตกอยู่ที่ผมหรือเปล่าไม่ถ้าเขาไม่เชื่อผมแล้วไปเชื่อนักกล้ามแล้วก็ใช้สเตียรอยด์ผลเสียเกิดกับเขาไม่ใช่เกิดกับผมครับดังนั้นผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเถียงเขาว่าเฮ้ยของผมมันถูกของเขามันผิดคุณอย่าไปเชื่อเขาเลยมาเชื่อผมนะ ไม่จำเป็นผมมีหน้าที่แค่ให้ความรู้ที่มันถูกต้องเท่านั้นเองส่วนการจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นเรื่องของคุณแล้วครับนะดื่มน้ำมากเข้าห้องน้ำบ่อยปกติสิครับขอบคุณคุณฟ้องนะครับที่สนับสนุนมานะครับเปิดเทอมมานอนน้อยกว่า6ชั่วโมงไปยืนหลับใน OR นั่นสิครับพรุ่งนี้มีอิเวนต์สำคัญชอบนอนกังวลจนหลับไม่ลงเป็นประจำทำยังไงดีสมาธิครับอย่างที่บอกไป คุณต้องทำสมาธิก่อนนอนคิดอย่างอื่นแทนเสียนะครับหรืออ่านหนังสืออะไรสักเรื่องหนึ่งที่มันน่าเบื่อๆให้หัวเรามันไปอยู่กับสิ่งที่มันน่าเบื่อนะครับ Melatonin กินทุกวันไม่ได้อันตรายอะไรครับผมเคยทำคลิปไปแล้วถ้าลองสงสัยอยู่ก็ไปฟังดูนะครับนอนดึกแล้วทำให้เป็นสิวได้ยังไงฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับแต่ก็ทำอะไรกับมันไม่ได้นะก็ได้แค่เอายาทาสิวไปใช้หรือไม่ก็นอนให้มันหายดึกเท่านั้นเองนะครับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตอนกลางคืนทำให้ตื่นมาดึกแล้วนอนไม่ค่อยหลับเกิดจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับอาจจะเกิดจากท่าทางการนอนของคุณก็ได้นะครับหรือว่าการที่คุณใช้ร่างกายของคุณในการทำอะไรสักอย่างแล้วมันเกิดการปวดเมื่อยก็ได้นะครับเป็นได้ทั้ง2แบบนะหรือว่าบางทีเตียงนอนมันอาจจะมีปัญหานะการนอนที่ทำให้ growth hormone หลั่งออกมาต้องนอนยังไงครับต้องนอนหลับให้ลึกจริงๆนอนยังไงมันก็หลั่งทั้งนั้นแหละแต่หลับลึกอะมันหลั่งเยอะเท่านั้นเองนะครับ กำหนดจิตได้ไหมว่าวันรุ่งขึ้นจะตื่นกี่โมงไม่ได้หรอกครับมันจะเป๊ะขนาดนั้นไม่เป๊ะหรอกครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเสมอนะแต่ก็จะตั้งไว้เหมือนกันเช่นตั้งแบบ5:00 15นาที5:00ก็ตื่นแล้วอะไรเงี้ยตั้งไว้6โมงก็5:45ก็ตื่นแล้วอะไรเงี้ยครับทำไมใกล้นอนถึงรู้สึกกระหายน้ำคอแห้งเวลาใกล้นอนตลอดเลยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะเป็นเฉพาะบุคคลมากกว่าผมก็ไม่เป็นนะอืม ตื่นตี5แล้วนอนต่อฝันว่าซ้อนจักรยานแฟนกลัวตกมากแล้วในฝันก็นึกได้ว่าฝันอยู่นี่นาใช่ครับดีเลยครับอาหารกล่องอุ่นด้วยไมโครเวฟก่อไมโครพลาสติกไหมครับก่อครับทุกอย่างในโลกเนี้ยมีไมโครพลาสติกทั้งนั้นคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้หรอกครับงั้นถ้าเกิดกลัวไมโครพลาสติกเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องกินอะไรในโลกนี้แล้วแหละมันไม่มีทางที่คุณจะไม่เจอไมโครพลาสติกนะครับเป็นเบาหวาน
น้ำตาลสูงต้องไม่เกินเท่าไรถึงจะเรียกว่าคุมได้นะครับก็ถ้าหลังอาหารเนี่ยไม่ควรจะเกิน200นะครับถ้าเวลาปกติที่คุณไม่ได้กินอะไรมาเนี่ยก็อย่าให้มันเกิน100ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ดูค่า A1C ให้มันต่ำกว่า6.5ให้ดีคือถ้าต่ำกว่า6ได้ก็จะดีนะครับการฝันแบบมีเอพิโซดไหมพอจะทราบถึงการฝันแบบมี EP ไหมไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรนะครับต้องลองอธิบายให้ชัดเจนกว่านะครับ Deja vu เป็น Deja vu เป็นกลไกของร่างกาย Deja vu ไม่ใช่กลไกของร่างกายครับมันก็คือเป็นการทำงานของสมองของเรานี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นไปเองนะครับแม่65นอนหลับยากแนะนำให้กิน Ativan ต่อเนื่องได้หรือเปล่าได้ครับแต่ก็จะได้ปัญหาเรื่องของความจำเสื่อมแล้วก็สมองที่มันทำงานช้าลงมาด้วยครับแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแก้ลำบากนะเพราะว่ามันก็คือพูดง่ายๆ Ativan เนี่ยมันคือเหล้าแห้งถ้าเราบอกว่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยคือเนี่ยแม่อายุ65แล้วอะนอนไม่ค่อยหลับเลยให้แม่กินเหล้าทุกวันเพื่อให้นอนหลับได้ไหมคุณว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นมันก็อย่างเดียวกับการกิน Ativan ทุกวันนั่นแหละครับกินเหล้าสักพักหนึ่งมันไม่หลับแล้วอะมันเริ่มดื้อเหล้าแล้วก็ต้องกินเหล้าเพิ่มถูกเปล่าถึงจะได้ผลเท่าเดิมนี่เดี๋ยวเหมือนกันกิน Ativan ก็ต้องกินเพิ่มแล้วตอนจะเลิกนะก็ลำบากมากเลยพอหยุดเหล้าไปนิดหนึ่งเกิดอะไรลงแดงนอนไม่ได้นี่ก็เหมือนกันถ้าเกิดคุณหยุด Ativan นะมันก็จะนอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วเป็นไงก็ต้องกลับไปกินต่อเออแล้วกินต่อมันก็จะมีปัญหาต่อสมอง ทำยังไงให้ไม่มีปัญหาต่อสมองไม่มีทางก็ต้องหยุด Ativan หยุด Ativan แล้วมันนอนไม่หลับแล้วทำยังไงดีเนี่ยก็จะเจอคำถามอย่างเงี้ยวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่เรื่อยๆซึ่งผมก็เคยเล่าไปแล้วว่ามันจะต้องแก้ไขยังไงนะครับในคลิปเรื่องของยานอนหลับนะครับแล้วก็คลิปเรื่องของว่านอนไม่หลับให้ทำยังไงได้บ้างนะครับอยู่ในคลิป2คลิปนั้นไปฟังเอาเองแล้วกันนะครับนอนดึกมีผลโดยตรงกับ Bell Palsy หรือไม่มีครับนอนหลับเพราะฤทธิ์ยารักษาโรค Bipolar ซึมเศร้าเป็นการนอนหลับที่คุณภาพมีไหมครับไม่มีครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการนอนหลับที่เกิดจากยา มันไม่ใช่การนอนหลับปกติ คุณภาพมันจะสู้ของปกติไม่ได้ครับ ฝันถึงญาติที่ไม่คุยมาเป็นหลายๆปีเลยเอ่อฝันถึงยายที่เสียไปแล้วโทรมาบอกแม่เลยบอกว่ากำลังมาทำบุญเลยค่อนข้างเชื่อนิดหนึ่งนอกนั้นมันไร้สาระหมด ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องของแต่ละคนที่อยากจะเชื่อก็เชื่อได้ครับ เป็นภูมิแพ้น้ำมูกไหลลงจมูกแต่ยังมีน้ำมูกไหลอยู่บ้างหลังจากพ่นยาไปแล้วเปลี่ยนเป็นยี่ห้อนำเข้าจากต่างประเทศจะหายหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรมันก็ขึ้นอยู่กับว่าข้างในมันคือยาอะไรนะครับผมไม่รู้จัก Bosonase เนี่ยว่าข้างในมันเป็นยาอะไรนะแล้วคุณพ่นถูกต้องหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันดังนั้นให้ไปฟังคลิปเรื่องของภูมิแพ้ที่ผมสอนไปนะครับว่ามันจะต้องพ่นแบบไหนพ่นยังไงและยาอะไรที่ใช้ได้บ้างนะครับอยู่ระหว่างควบคุมความฝันจะรู้ได้ยังไงว่าใกล้เวลาตื่นแล้วอันนี้ไม่เคยคิดเหมือนกันนะครับ ทำงานต่างประเทศบ่อยไทม์โซนเปลี่ยนไปเรื่อยๆปรับตัวได้เปลี่ยนไปประเทศหนึ่งควรปรับตัวยังไงครับทำอะไรไม่ได้ครับอย่างที่เมื่อกี้ผมสอนไปย้อนกลับไปตอนแรกสุดเลยฟังอันนั้นมันเป็นวิธีเดียวกันกับการที่คนนอนน้อยนะครับวิธีเดียวกันเหมือนกันหมดเลยต้องทำแบบนั้นนะครับในการที่จะเปลี่ยนไทม์โซนบ่อยๆนะช่วงโควิดไถ TikTok ไปทำให้ต้องใช้เวลาเยอะใช่อาหารเสริมจำเป็นไหมครับไม่จำเป็นครับแต่อาหารธรรมดาจำเป็น วัคซีนฉีดภูมิแพ้มีผลต่อการกดฮอร์โมนไม่มีครับไม่รู้คุณไปได้ยินของแปลกๆนี้มาจากไหนนะแต่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ TikTok จริงคนไลฟ์ไม่ยอมนอนเพียบเห็นคนออนหลัก10หน่วยก็ยังมีใช่ครับนอนไม่หลับปรึกษาหมอขอยานอนหลับหมอบอกว่าอายุยังน้อยกินยานอนหลับแล้วแต่ว่านอนหลับกลางวันได้เพราะทำงานกะกลางคืนเสร็จเที่ยงคืนแต่กว่าจะนอนหลับก็เช้าแล้วทำไงให้สามารถนอนหลับสักตี2ตี2ดีไม่ทราบเหมือนกันครับถ้าเกิดคุณต้องทำงานกะกลางคืนคุณต้องนอนกลางวันเป็นปกติอยู่แล้วนะคุณจะนอนกลางคืนเพื่ออะไรใช่ไหมอืม คือถ้าเราจะทำการกะกลางวันเนี่ยเราก็ต้องสลับเวลาไปนอนกลางคืนแต่ถ้าเราทำงานกะกลางคืนเราก็ต้องสลับเวลามานอนกลางวันถ้าเกิดจะสลับเวลาไปมาเนี่ยมันไม่สำเร็จหรอกครับเพราะว่าร่างกายเรามันยังชินกับการนอนหลับของอีกแบบหนึ่งอยู่ดังนั้นมันจะแก้ไม่ได้นะครับแต่พวกที่มันทำงานกะอย่างเงี้ยแล้วมันง่วงมากเวลากลางวันมันก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะเพราะว่าเราทำงานมาทั้งคืนส่วนเวลากลางคืนบางคนที่เพิ่งเริ่มเปลี่ยนกะใหม่ๆเช่นปกติทำกลางวันแล้วสลับไปเป็นกลางคืนพวกเนี้ย
มันก็ต้องง่วงแน่นอนอยู่แล้วถ้าง่วงมากๆการใช้กาแฟหรือว่าการใช้แสงจ้าๆเนี่ยก็ช่วยทำให้เราตื่นได้นะครับคนทำงานรอบดึกดูแลสุขภาพยังไงเมื่อกี้เพิ่งสอนไปเลยครับย้อนไปฟังตอนต้นบอกไปหมดแล้วว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ มีวิธีเลิกดูหนังโป๊หรือเปล่าคุณอภิสิทธิ์ภูนอกคุณดูไปเพราะว่าคุณจะดูไปทำไมครับถ้าคุณดูไปเพราะว่าบางคนผู้ชายที่เขาดูน่ะคือไม่มีอะไรทำมันถึงดูไอ้อย่างเงี้ยต้องไปแก้ที่ตัวคุณแล้วคุณต้องไปหาอะไรอย่างอื่นทำที่ไม่ใช่การดูหนังโป๊นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูเพราะว่าคุณต้องการสำเร็จความใคร่มันเป็นเพราะว่าคุณมีความต้องการทางเพศสูงมากคุณต้องหาทางปลดปล่อยมันออกสักทางหนึ่งนี่แหละนะครับการที่คุณหาอย่างอื่นเช่นงานอดิเรกที่คุณทำไปออกกำลังกายก็ช่วยได้แต่ถ้าเกิดมันยังออกกำลังกายเต็มที่แล้วมันยังคิดอย่างงี้อยู่เลย คุณต้องพบจิตแพทย์เพราะว่ามันจะมียาบางตัวที่คุณกินแล้วมันลดอารมณ์ทางเพศลงมาได้นะครับอันนั้นก็ช่วยได้เหมือนกันนอนน้อยนอนติดกันทำไมชอบหายใจไม่อิ่มหรือมีกระตุกก่อนจะหลับเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะการนอนน้อยนอนพวกเนี้ยแหละทำไมชอบหายใจไม่อิ่มคืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเหตุผลอะไรที่พอเรารู้สาเหตุเรายังจะไปหาสาเหตุอื่นอีกนะครับการที่เรานอนน้อยนอนไม่พอในร่างกายเราก็ไม่ปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาร่างกายเรามันไม่ปกติมันก็เกิดเรื่องต่างๆขึ้นมาได้นะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วบางคนถ้ามันมีโรคบางโรคเช่น periodic limb movement syndrome นะครับหรือ PLMS หรือบางคนมีโรคขากระตุก restless leg syndrome เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีความกังวลสูงขึ้นกินกาแฟเยอะขึ้นมีระบบประสาทที่มันอักเสบเพิ่มขึ้นนอนก็น้อยมันจะยิ่งกำเริบเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับอยากเพิ่มเวลาต่อเนื่องนอนไวแล้วตื่นไวแล้วนอนต่อไม่ได้เป็นประจำก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเคยสอนไปแล้วว่านอนเนี่ยมันต้องนอนยังไง แล้วอย่าลืมไปทบทวนเรื่องคลิปการนอนไม่หลับมันต้องทำยังไงเพราะว่ามันต้องทำแบบนั้นเลยนะแล้วจะให้ดีมันต้องนอนเวลาเดิมซ้ำๆกันทุกวันคนที่นอนเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆคนพวกนี้แหละที่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนเดี๋ยวนอนได้เดี๋ยวนอนไม่ได้นอนแล้วเดี๋ยวก็ต้องตื่นกลางคืนนะครับหรือตื่นแล้วก็นอนไม่หลับเนี่ยมันมักเกิดจากปัญหาพื้นฐานคือการที่เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองในแง่ของพฤติกรรมการนอนตั้งแต่แรกแต่วันเนี้ยสิ่งที่เราพูดถึงก็คือคนที่มีความจำเป็นจะต้องนอนดึก จำเป็นจะต้องนอนน้อยนะครับแล้วที่เหตุผลที่จำเป็นต้องนอนดึกนอนน้อยเนี่ยมันมีเหตุผลนี้อยู่ชั่วคราวไม่ได้ตลอดไปเพราะถ้าตลอดไปคุณมีปัญหาแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำอะไรร่างกายของคุณก็ไม่ปกติแน่นอนมันอาจจะดีในช่วงที่คุณทำระยะสั้นๆหรือคุณอาจจะอายุน้อยอยู่มันเลยทำได้แต่ระยะยาวถ้าคุณทำต่อไปเกิดเรื่องแน่ๆนะครับสุขภาพเสียแน่ๆนะครับ แบรนด์หรือเปปทีนชอบโฆษณาเกี่ยวกับการช่วยล้างล้าอะไรมันดีจริงอย่างนั้นหรือเปล่าผมเคยทำเรื่องคลิปเรื่องซุปไก่สกัดไงครับลองไปฟังอันนั้นดูก็ได้แล้วผมก็เอางานวิจัยบางอย่างแปะไว้ซึ่งเรื่องของความล้าเนี่ยมันช่วยได้เหมือนกันส่วนเปปทีนเนี่ยผมไม่รู้ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรบ้างนะผมไม่เคยลงไปดูดังนั้นคุณลองเอาส่วนผสมของเปปทีนที่อยู่ในนั้นมาให้ผมดูแล้วผมอาจจะพอบอกได้ว่ามันช่วยได้จริงหรือไม่จริงนะครับ เคยบอกเพื่อนว่าไม่ควรนอนดึกเพราะว่าเคยอ่านเจอกรดฮอร์โมนหลังๆช่วงตี2แต่มีคนเถียงว่าไม่จริงทำงานกะกลางคืนก็เสียเราก็ตอบไม่ถูกก็อันนี้ไม่แปลกนะไปฟังคลิปเรื่อง growth hormone ครับผมสอนไว้แล้วว่ามันหลั่งตลอดเวลาไม่ได้จำเป็นจะต้องหลั่งตี2แล้วจริงๆมันหลั่งในช่วงที่คุณหลับลึกถ้าคุณหลับลึกตี2ก็หลั่งลึกก็หลั่งเยอะตี2คุณหลับลึกตอน3ทุ่มก็หลั่งเยอะตอน3ทุ่มคุณหลับตอนกลางวันมันก็หลั่งได้เหมือนกันนะครับ นอน4ทุ่มตื่น6โมงครับนอนตอนตี2ตื่น10โมงการนอน8ชั่วโมงกันต่างกันไหมถ้าคุณนอนแบบเนี้ยทุกวันเหมือนกันหมดไม่ต่างครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณนอน4ทุ่มและอีกวันต่อมาคุณนอนตี2แล้วกลับมา4ทุ่มตี2สลับไปสลับมาอันเนี้ยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดคุณนอนตี2ตื่น10โมงทุกวันเลยทุกวันนะไม่มีปัญหาอันนี้ดีด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าสลับไปสลับมาอันเนี้ยมีปัญหานะครับ นอนดึกมีผลอย่างไรกับโรคหัวใจสั่นหัวใจรั่วหัวใจรั่วเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าโรคโรคหัวใจถ้าใจสั่นเนี่ยมีปัญหาหลอดเลือดแดงพังผืดหลอดเลือดแดงพังเส้นเลือดตีบ2เส้นกล้ามเนื้อหัวใจวายมะเร็งเต้านมอันนี้รวมเป็นหลายเรื่องเหมือนกันนะถ้าเป็นหลายเรื่องเนี่ยบอกเลยว่าคุณไม่ควรจะนอนน้อยนะครับคุณต้องนอนให้เพียงพอแล้ว
อันเนี้ยคือไม่มีสาเหตุที่คุณจะต้องนอนดึกอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะถ้าร่างกายมันแย่เสียขนาดนั้นเนี่ยคุณต้องให้ความสำคัญกับร่างกายเป็นอันดับ1ที่เหลือคือเป็นอันดับรองลงมาเสมอเลยนะครับยกเว้นว่าเฮ้ยวันนี้บ้านไฟไหม้เราจะต้องรีบวิ่งออกไปตอนตี3อันนี้คุณต้องวิ่งแล้วไม่งั้นนอนอยู่ในบ้านก็ตายพอดีถูกไหมครับแต่ถ้ามันไม่ได้หนักขนาดนั้นน่ะคุณต้องเอาร่างกายตัวเองมาเป็นอันดับแรกถ้าคุณนอนไม่พอแน่นอนเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าการอักเสบในร่างกายสูงขึ้น เส้นเลือดอักเสบเกิดอะไรโรคหัวใจไงครับโรคสมองโรคความดันมีปัญหาทางด้านของการดื้ออินซูลินทั้งหมดที่คุณเป็นเนี่ยก็จะแย่ลงหมดเลยนะครับดังนั้นต้องแก้ไขตรงนี้ให้หมดนะเรื่องพฤติกรรมนี่สำคัญนะครับเวลาต้องทำอะไรสักอย่างก่อนนอนประมาณ3ชั่วโมงเวลาหลับตาลงมักจะเห็นภาพนั้นตามมาเรื่อยๆก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับมีวิธีแนะนำเมื่อกี้แนะนำไปแล้วไงครับว่าสมาธิก่อนนอนช่วยได้นะครับ PCOS รักษาหมอแล้วหมอให้แต่ยาคุณมีวิธีรักษาอย่างอื่นไหมครับมีครับอยู่ในคลิปเรื่อง PCOS ที่ผมทำไปแล้วไงครับผมมาทำดักทางพวกคุณไว้แทบจะทุกโรคแล้วในโลกเนี้ยนะครับคุณลองไปหาเลยผมจะทำคลิปไว้หมดแล้วแล้วก็แต่ละคลิปมันค่อนข้างลึกพอสมควรดังนั้นคุณสามารถไปฟังคลิปเหล่านั้นแล้วก็เลือกดูได้ว่าของคุณเจอแบบไหนนะครับขอบคุณคุณกัญญาหมวยนะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็คุณซันนะครับแต่วันนี้คำถามมันเยอะเกินไปแล้วมั้งเนาะ เอางี้เริ่มข้ามคำถามบ้างดีกว่าเพราะงั้นมันจะเยอะเกินไปเราก็จะตอบเฉพาะคำถามที่เกี่ยวข้องกับการนอนน้อยเท่านั้นแล้วกันนะครับอย่างอื่นเราก็ข้ามไปเลยดีกว่าเนาะหรืออาจจะตอบให้บางกรณีก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าใครเป็นโรคอะไรที่แปลกๆมีความกังวลนะครับตรวจเจออันนั้นอันนี้ถามหมอคนที่ตรวจนะครับอย่ามาถามผมนะเพราะว่าสิ่งที่ผมได้ผมตอบก็ข้อมูลก็มีไม่ครบนะเราก็ไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกันแน่นะ แล้วถ้าเกิดคุณให้ข้อมูลผมมาครบๆในกรณีแบบนี้มันก็จะยาวเกินไปกว่าที่ผมจะเอามาอ่านออกอากาศได้นะครับจริงๆผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าผมเคยกะว่าจะให้คำปรึกษาแบบเก็บเงินไปเลยอะดีไหมเพราะไหนๆก็ชอบส่งอะไรมาถามนะครับถ้าถามผมเยอะๆผมก็จะเก็บเงินไปเลยจบเรื่องจะได้แบบทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันไปเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยเคยส่งคำถามมาถามผมเนี่ยในยูทูบหรือข้อความส่วนตัวเนี่ยยาวเป็นหน้าเลยคุณคิดดู คือบางคนถามมา10คำถามอย่างเงี้ยอันนี้1อันนี้2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเจอแบบเนี้ยผมจะให้เขาถามได้แค่1ครั้งผมก็จะตอบเขาเหมือนกันนะตอบไปข้างหน้าเหมือนกันแล้วแหละแต่ถ้าเขาถามผมมาซ้ำอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นน่ะหมอครับอันนี้มันยังมีอย่างงั้นอยู่ผมจะไม่ตอบแล้วผมจะเขียนไว้ต่อท้ายด้วยว่าเนื่องจากข้อความของคุณมันยาวมากคำถามมีหลายอันดังนั้นผมจะตอบแค่รอบเดียวถ้าคุณยังสงสัยอยู่อีกคุณต้องไปหาหมอเอาเองแล้วถามเขาเองผมจะไม่ตอบอะไรของคุณอีกต่อไปแล้วจะพูดอย่างงี้เลย นะครับเพราะมันเยอะเกินแล้วจะไปตอบได้ยังไงนะครับเราไม่ใช่เป็นหมอที่แบบดูแลคุณนะครับแล้วจริงๆถ้าเกิดคุณถามอย่างงั้นกับผมนะเจอข้างนอกผมก็เก็บตังค์เหมือนกันใช่ไหมเวลามาโรงพยาบาลเราก็ต้องมีเรื่องพวกนั้นนะครับจะมาบอกว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ทำเพื่อประชาชนไอ้นี่ก็ทำเพื่อประชาชนเหมือนกันนั่นแหละนี่ก็เยอะพอแล้วนะครับถูกไหมอืมลูกชายไข้สูงไข้เลือดออกโควิดไข้หวัดใหญ่ RSV ไม่เป็นเอ็กซเรย์ปอดมีแค่รอยจางๆนอนไอซียู2คืนยังมีไข้สูงมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้าง มีโอกาสเป็นโรคติดเชื้อสักโรคหนึ่งนั่นแหละครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรคอะไรถ้ามันมีรอยจางๆในปอดก็ต้องสงสัยว่ามีการอักเสบอยู่ในปอดนี่แหละแต่อักเสบเพราะว่าเชื้ออะไรนี้เราบอกไม่ได้นะครับถ้านอนไอซียูก็แปลว่าจะต้องหนักมากพอสมควรไม่น่าจะมีแค่เรื่องไข้อย่างเดียวแล้วมันต้องมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากไข้นะครับที่ตรวจมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้บอกผมเลยว่ามีตรวจเชื้อตัวอื่นที่ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่โควิดกับ RSV หรือเปล่าเช่น Parainfluenza virus นะครับ Human metapneumovirus พวกนี้เป็นต้นซึ่งต้องไปหานะ ทา Retinol ไหมครับผมไม่ได้ทา Retinol ครับเห็นแต่ละคลิปแนะนำต้องบอกอย่างงี้ Retinol เนี่ยมันมักจะได้ผลในฝรั่งเสียส่วนใหญ่นะที่ผิวมีรอยย่นๆพวกนั้นได้ผลค่อนข้างจะดีแต่คนไทยเนี่ยมันไม่ค่อยขนาดนั้นแต่อันนี้ต้องถามหมอผิวหนังนะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะครับซื้อเครื่องออกกำลังกายอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ reset ตัวเอง recheck ตัวเองเหมือนคุยกับตัวเองบ่อยๆเลยมีอาจารย์มหาลัยสอนให้ทำแต่คนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นคนคุยคนเดียวประหลาด ก็ช่างเขาสิ
เราก็ไปคุยในห้องของเราเองก็ได้ไม่มีคนเห็นนะเราก็แก้กันปัญหาได้ง่ายๆนะครับแคลเซียมไม่มีผลต่อการเกิดเนื้องอกในมดลูกครับจักระของมนุษย์อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ในทางการแพทย์เราไม่มีจักระของมนุษย์นะครับอาจจะมีในทางความเชื่อนะครับพวกนั้นก็อาจจะแตกต่างจากการแพทย์ตอนนี้นะครับ ตอนหลับลึกแล้วน้ำลายไหลออกนอกปากไม่มีวิธีแก้เลยครับน่าจะต้องไปดูด้วยว่ากลางคืนเรานอนแล้วอ้าปากหรือเปล่าซึ่งหลายคนที่นอนอ้าปากเนี่ยมันมักจะมีการหยุดหายใจในขณะหลับแล้วไม่ได้รักษาแล้วพอไม่ได้รักษามันจะอ้าปากแบบนั้นเองแล้วก็อาจจะน้ำลายไหลออกมาก็ได้นะครับต้องไปแก้ตรงนั้นเสียก่อนเนาะเสาร์นี้ต้องทำงานไหมไม่ต้องครับยืดกล้ามเนื้อสำคัญยังไงก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บแล้วก็การตึงของกล้ามเนื้อได้ครับ63ปีตื่นมาปัสสาวะตอนตี3ผิดปกติไหมถ้าตื่นมาครั้งเดียวไม่ผิดปกติครับแต่ถ้ามากกว่านั้นผิดปกติครับ ทำไงให้หลับลึกได้นานๆไปฟังคลิปเรื่องของการนอนไม่หลับของผมดูครับ มีอธิบายไว้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ Drug induced adrenal insufficiency จาก steroid overuse ไม่มีอะไรจำเป็นต้องรู้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีคำว่า steroid overuse เมื่อไหร่แล้วก็มันหมายความว่าข้อแรกคุณจำเป็นจะต้องใช้สเตียรอยด์หรือเปล่าถ้าจำเป็นมันก็ต้องใช้ถ้าไม่จำเป็นคุณไม่ต้องใช้นะครับแค่นั้นเลยถ้ามันจำเป็นหมอเขาให้คุณใช้ก็ให้คุณใช้แล้วถ้ามีปัญหาอย่างงี้หมอเขาจะเป็นคนแก้ให้คุณเองนะครับว่าจะต้องกินยาสเตียรอยด์ขนาดต่ำๆเพื่อจะแก้ไขภาวะนี้แต่ถ้ามันไม่จำเป็นแล้วคุณไปหามาใช้เองเนี่ยคุณก็ต้องไปรักษากับหมอแล้วครับนะซึ่งมันก็ไม่ได้รักษายากอะไรมากมายเท่าไรเพียงแต่มันต้องกินยาไปนานเท่านั้นเองแล้วส่วนว่ากินยานานแล้วจะหยุดได้หรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งมันแล้วแต่คนด้วยนะครับ Diphenhydramine กินบ่อยมีข้อเสียอะไร ข้อเสียต่อสมองและความคิดครับอืมเราข้ามไปหลังๆเลยดีกว่าเนาะขอบคุณคุณแบรนด์นะครับแล้วก็คุณอาร์ตที่สนับสนุนมานะครับนอนดึกนอนแล้วรู้สึกตื่นมาเหนื่อยและเพลียควรไปทำ Sleep Cycle ควรอย่างยิ่งเลยอันนี้คืออาการอันแรกเลยนะของการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับนอนไม่พอมีผลต่อคอเลสเตอรอลไหมครับมีครับมันจะสูงยาตัวใหม่ AD109 ในขั้นทดลองจะมาแทน CPAP ได้แล้วครับไม่มีทางครับบอกเลยว่าไม่มีทางนะครับ เปปทีนประกอบด้วยซอยเปปไทด์ B complex และสารสกัดใบแปะก๊วยอันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะไม่ได้ช่วยทำให้เราหายเพลียนะครับซอยเปปไทด์มันก็คือเป็นการย่อยโปรตีนให้เป็นสายสั้นๆเรียกว่าเปปไทด์เป็นซอยเปปไทด์ก็มาจากถั่วเหลืองนะครับมันคือโปรตีนธรรมดาดีๆนั่นแหละไม่ได้ช่วยทำให้เราหายเพลียนะครับ B complex วิตามิน B ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับการเพลียเหมือนกันนะครับอาจจะทำให้เราปัสสาวะออกมาสีเหลืองขึ้นปกติ ใบแปะกล้วยที่บางคนบอกว่ามันจะมีผลต่อทางด้านความจำมันก็ไม่ขนาดนั้นเรากินแปะกล้วยเราไม่ได้ฉลาดขึ้นเราก็ไม่ได้จำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยกินพวกเนี้ยมันจะช่วยทางด้านจิตใจเราเสียมากกว่านะครับยูเวนต้องใช้ CPAP หรือเปล่าผมใช้ทุกวันนะครับสบายดีใช้ CPAP นอนไปสัก3-4ชั่วโมงตื่นกลางคืนคัดจมูกอึดอัดควรแก้อย่างไรได้บ้างควรแก้ที่จมูกก่อนเลยนะครับว่าข้อแรกถ้าเรามีการคัดจมูกมากๆเนี่ยอาจจะต้องปรับเรื่องของความชื้นและอุณหภูมิของเครื่องให้มันสูงขึ้นหน่อยถ้าปรับแล้วมันยังเป็นอันนี้ต้องใช้ยาพ่นจมูกแล้วนะครับเช่นสเตียรอยด์พ่นจมูกเป็นต้นพ่นก่อนนอนนะครับคนท้องกินกาแฟได้หรือเปล่าไม่ควรครับแม่อายุ70ความจำไม่ดีมีวิธีการกินอาหารช่วยเรื่องความจำได้ดีขึ้นเปล่าอาหารไม่ได้ช่วยเรื่องความจำให้ดีขึ้นครับแต่ว่าพฤติกรรมนะครับคุณปรางทิพย์ให้ไปฟังไลฟ์เรื่องของความจำเสื่อมที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับแล้วก็มีคลิปหลายคลิปที่เกี่ยวข้องกับความจำเสื่อมว่าทำยังไงให้มันทุเลาหรืออย่างน้อยก็คงที่มีหลายคลิปเลยไปฟังรายละเอียดคลิปนั้นนะครับคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนั้นนะครับ ความดันสูงเวลาไอจะปวดศีรษะปกติของความดันสูงหรือเปล่าครับถ้าความดันยังสูงอยู่แล้วไอแล้วมันปวดอันนี้ไม่แปลกแต่ถ้าเกิดความดันมันเป็นปกติแล้วเนี่ยไอแล้วปวดหัวต้องไปหาหมอครับมันมีโรคอย่างอื่นแทรกได้นะครับมีเสมหะ2ปีแล้วไปหาหมออันนี้ต้องไปหาหมอเขาถามก่อนเลยว่าทำไมคุณถึงมีเสมหะเพราะมันต้องแก้ที่สาเหตุนะครับถ้าเกิดไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันเนาะเพราะแต่ละโรคที่มีสาเหตุพวกเนี้ยมันรักษาไม่เหมือนกันนะครับ คนไข้ที่ admit บอกว่าเจอผีเจิมที่ไทยมีแต่ที่อเมริกาไม่มีนะครับ
เลเซอร์ความงามไม่เสี่ยงมะเร็งนะครับนอนหันซ้ายทับหัวใจไม่ดีใช่ไหมไม่ครับมันไม่มีการนอนข้างไหนแล้วทับอะไรนะครับนอนได้ทั้งคู่นะครับตอนเลี้ยงลูกเพิ่งคลอด23วันได้นอนเลยลูกร้องเรื่อยๆนะครับอาศัยช่วงหลับมีวิธีชาร์จพลังมีครับ Exercise Snack แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างที่เมื่อกี้ผมสอนไปตอนแรกของไลฟ์นะครับวันเนี้ยเราพูดกันในหลายเรื่องในเรื่องของการดูแลตัวเองยังไงถ้าเราต้องนอนน้อยอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่เหตุผลของการนอนน้อยการนอนดึกมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็แก้ตรงนั้นนะครับเรื่องของการนอนน้อยถ้ามันจำเป็นทำยังไงนะครับเรื่องของพูดถึงเรื่องของการกินกาแฟกาเฟอีนต่างๆการกินน้ำการใช้หมากฝรั่งการกินน้ำแข็งโสมการทำ Exercise Snack นะครับการปรับรูปแบบการนอนให้มันเหมาะสมที่สุดในการนอนการทำสมาธิก่อนนอนการกินอาหารคือพูดไปหมดทุกอย่างตั้งแต่ตอนแรกของไลฟ์ดังนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งมาฟังเอาตอนเนี้ยเราต้องการรู้ว่าทำยังไงตัวเองถึงจะมีสุขภาพที่ดีถ้าจำเป็นจะต้องนอนน้อยให้ย้อนกลับไปฟังตอนต้นไลฟ์เพราะเราพูดไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไม่เล่าซ้ำนะครับทำไงตื่นก่อนนาฬิกาปลุกมันไม่มีวิธีครับมันจะเป็นของมันเองเราไม่สามารถฝึกกันได้นะครับน้ำมันงาสกัดเย็นไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรเลยครับช่วยให้เราสบายใจเฉยๆมันไม่ได้ช่วยเรื่องปวดหัวครับ นี่มันเทพบุตรชัดๆไม่รู้เสียแล้วข้าพเจ้าเนี่ยเทพมารชัดๆนะคือผมเนี่ยไม่ใช่สายเทพนะผมเป็นปีศาจนะบอกไว้เลยนะครับถ้าใครคิดว่าจะเจอหมอแบบตามอุดมคติอ๋อเนี๊ยบครับใส่แว่นอย่างงั้นนี่ไม่ใช่เลยนะครับนี่ตรงกันข้ามเลยนะครับคือผมเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคือเราก็จะเนี๊ยบในทางที่ควรจะเนี๊ยบแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้ครับคุณลองดูรังสีอำมหิตของผมเนี่ยมันมากมายขนาดนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยของเราเนี่ย เราเป็นปีศาจตัวจริงเลยตัวจริงโหดร้ายมากๆนะครับใจร้ายนะครับมากสุดๆเลยพูดก็พูดตรงบางทีก็ทำร้ายน้ำใจคนอื่นเขาเสียด้วยนะครับคุณไม่สังเกตเหรอใช่ไหมครับดังนั้นถ้าใครมาว่าข้าพเจ้าเป็นเทพบุตรเนี่ยมันไม่น่าใช่แล้วแหละอาจจะหลงทางหรือเปล่าไม่รู้นะครับพยาบาลไม่ว่างมาฉีดยาหมอนั่งว่างกันหลายคนผมก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าผมเข้าใจเอ่อไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าหมอไม่ได้ฉีดยาคนไข้ครับส่วนใหญ่แล้วเป็นพยาบาลฉีดนะต่อให้หมอนั่งว่างหมอก็ไม่ใช่เป็นคนฉีดนะอย่างเช่นถ้าผมไปที่วอร์ดเนี่ยแล้วพยาบาลเขายุ่งๆกันอยู่นะผมจะไม่เอายาไปฉีดให้คนไข้นะมันไม่ใช่หน้าที่ผมนะยกเว้นกรณีเดียวคือมันต้องใช้เดี๋ยวนั้นน่ะถ้าไม่ใช้แล้วคนไข้จะตายอย่างเงี้ยเราต้องเข้าไปทำแล้วแต่ไม่ใช่แบบโอ๊ยคนไข้ปวดจะแย่อยู่แล้วหมอรีบไปฉีดยาให้หน่อยอันนี้ก็ไม่ไปหน้าที่พยาบาลไม่ใช่หน้าที่เรานะครับแอดมินสมิติเวชห้อง VIP สบายกว่าอยู่ที่บ้านอีกไปคนเดียวด้วยไม่มีญาติไปเฝ้าพยาบาลยังไม่ปลุกเลยนั่นสิครับใช่ไหมครับแต่ที่โทรมาไปเฝ้าพ่อโรงพยาบาลรัฐต่างกันมากๆแต่เข้าใจโรงพยาบาลไม่เหมือนกันใช่ครับมันเป็นเสียอย่างงี้แหละครับแล้วจะบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีทางที่โรงพยาบาลระดับรัฐเนี่ยจะดีเหมือนโรงพยาบาลเอกชนได้100%ไม่มีทางนะครับบอกเลยนะครับมันต้องมีมันก็มีเหตุผลเหมือนกันที่มันจะเป็นเช่นนั้นถูกไหมครับ อุปกรณ์แก้นอนกรนมีไหมครับมีครับ CPAP นะครับโลหิตจางต้องทานอะไรเสริมต้องไปดูว่าโลหิตจางเป็นจากอะไรนะครับถึงจะให้สิ่งที่ใช้ในการรักษาได้ถูกต้องนะครับขอบคุณคุณวันซิกนะครับที่สนับสนุนมานะครับใช่ผมก็ทำคลิปดักไว้หมดแล้วจริงๆนะครับลองไปค้นดูแล้วกัน Power nap ตื่นมาหลายครั้งง่วงมากนอนต่อสเต็ปต่อไปกว่า40นาทีไหมคุณชนเนี่ยลองทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกว่านอนแล้วมันโอเคสามารถทดลองกับตัวเองได้นะว่านานเท่าไรเราถึงจะตื่นมาแล้วโอเคนะครับทุกวันนี้ผมนอนเป็นเวลาหรือเปล่าไม่เป็นเวลานอนครับผมอะไม่มีปัญหาเรื่องการนอนดังนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถเอาอย่างผมได้นะเออคือผมเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่ถ้าคุณมีความผิดปกติทางด้านการนอนเนี่ยคุณทำตามผมไม่ได้สักอย่างนะ เพราะว่าผมกินกาแฟก่อนนอน3-4แก้วได้ผมก็นอนหลับได้เหมือนเดิมใจผมก็ไม่สั่นผมสามารถออกกำลังกายก่อนนอนแล้วก็หลับได้อย่างปกติไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะครับผมนอนน้อยผมก็ตื่นมาเหมือนเดิมตื่นเวลาเดิมได้ด้วยนะครับหรือบางทีบอกว่าห้ามยกเวตก่อนนอนไอ้นี่เลยประจำเมื่อคืนนี้เลยก่อนนอน
เอ่อผมก็เพิ่งไปเล่นโหนบาร์อยู่ในห้องเนี่ยทำจนกระทั่งเมื่อยอาบน้ำแล้วก็นอนเลยนะครับห้ามกินก่อนนอนนี่กินก่อนนอนเลยกินแล้วก็หลับสบายด้วยกรดไม่ไหลย้อนด้วยอีกต่างหากนะครับต้องนอนให้เป็นเวลาเมื่อคืนเราก็นอนตี 1วันก่อนหน้านั้นเรานอน3ทุ่มเดี๋ยววันต่อไปเรานอน4ทุ่มทั้ง3ครั้งเนี่ยที่เรานอนหลับหมดเลยไม่มีการนอนแล้วกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงแล้วไม่หลับนะครับดังนั้นเนี่ยของแบบเนี้ยคุณอย่าทำตามผมนะถ้าคุณมีปัญหาด้านการนอนแนะนำว่าอย่าทำตาม แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณอยากลองทำดูตามสบายเลยครับนะกินวิตามินเสริมตัวไหนบ้างอืมไม่ค่อยเป็นเวลานะครับแล้วก็ไม่มีวิตามินตัวไหนที่กินเป็นประจำมันจะมีบางอย่างที่กินเป็นบางเวลาเช่นวันไหนผมกินปลาน้อยผมก็จะกิน Omega 3 Fish Oil พวกนี้ถ้าวันไหนกินปลาเยอะผมก็ไม่กินนะครับถ้าเกิดช่วงไหนที่เรากินผักน้อยผมก็จะกินแมกนีเซียมเสริมแล้วถ้าออกกำลังกายหนักๆผมก็แมกนีเซียมเสริมเหมือนกันนะครับแต่ถ้ากินผักเยอะเอ่อ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายในช่วงนั้นหรือออกก็น้อยก็ไม่กินนะครับแต่ที่กินแน่ๆเนี่ยก็จะมีโปรตีนเนี่ยกินทุกวันตอนเช้านะครับเพราะว่ามันติดไปแล้วง่ายดีนะครับชงปุ๊บกินปั๊บไม่ต้องกินอาหารเช้าแล้วก็อิ่มยาวด้วยนะครับที่เหลือก็มีเรื่องของCreatine ซึ่งก็กินบ้างตอนหลังๆก็ชักจะแบบขี้เกียจกินแล้วอะกินบ้างไม่กินบ้างนะครับก็ไม่เห็นมันจะมีปัญหายังไงนะพวกนี้คือสิ่งที่กินนะครับ นอกเหนือจากนั้นผมเคยเอามาทดลองเล่นแล้วกินดูไม่เห็นมันจะต่างจากเดิมจากไม่กินยังไงเลยก็ไม่สนใจก็ไม่กินมันนะครับอืม58ปีไม่มีโรคประจำตัวออกกำลังกายประจำตื่นกลางดึกแน่นหน้าอกชาหลังมือเช้าๆจะหายบางวันรู้สึกนอนแล้วเป่าปากไปทำ Sleep Test เกี่ยวหรือเปล่าเคยเป็นกรดไหลย้อนแต่หายแล้วนี่ก็น่าจะเป็นกรดไหลย้อนได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่สามารถอธิบายว่าทำไมมันถึงมีอาการชา ถ้ามีอาการชาหลังมือเนี่ยคุณต้องไปตรวจอย่างอื่นให้มันละเอียดกว่านั้นเช่นมีโรคหัวใจอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายที่คุณไม่ได้หาหรือเปล่านะครับเพราะบางคนจะมีอาการตอนนั้นนั่นแหละกรดไหลย้อนถ้ามีก็ต้องแก้ไขนะครับเพราะว่ามันเป็นซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการนอนเป่าปากนี่ก็ต้องไปตรวจการนอนหลับแน่ๆอยู่แล้วนี่ไม่ได้แปลกใจนะครับเด็กควรจะเข้าโรงเรียนตอน3 ขวบหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นนะครับถ้าเข้าโรงเรียนตอนยังไม่ถึง3 ขวบจะมีปัญหาเด็กว่าเด็กสุขภาพไม่ดีไม่ใช่ครับเพราะนอนไม่พอไม่มีครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าไปได้ยินมาจากไหนนะแต่มันไม่ใช่นะครับ การแพทย์ปัจจุบันสามารถโคลนมนุษย์พร้อมความทรงจำยังไม่ได้ครับแฟนบอกว่าไม่สามารถนอนหลับถ้านอนหงายได้เพราะว่านอนหลับแล้วสำลักน้ำลายทุกครั้งจริงหรือเปล่าครับบางคนจริงครับเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็เป็นแบบนั้นได้หรือบางคนก็มีการหยุดหายใจในขณะหลับก็มีอาการแบบนั้นได้ต้องไปตรวจดูนะครับสามารถดื่มน้ำก่อนนอนกี่ชั่วโมงเพื่อไม่ให้ตื่นมาฉี่กลางคืน3 ชั่วโมงครับนอนกี่ชั่วโมงให้ร่างกายฟื้นฟูได้เต็มประสิทธิภาพคุณนอนไปเลย9 ชั่วโมงครับ หยุด mouth breathing ต้องทำยังไงต้องไปตรวจก่อนว่าคุณมีการหยุดหายใจในขณะหลับอยู่ด้วยหรือเปล่าถ้ามีต้องรักษามันถึงจะหายครับแข่งแบบชิงแชมป์บริษัทจะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับสมาธิอย่างที่เมื่อกี้ตอนแรกสอนเป็นไงครับอืมขอบคุณคุณชนแล้วก็คุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมาเนาะหลับกลางไลฟ์ได้หรือเปล่าได้ครับ เพราะคุณรู้อะไรไหมถ้าเกิดคุณหลับไปตอนนี้เนี่ยนะสิ่งที่ผมพูดอยู่แล้วถ้าเกิดคุณยังเปิดคลิปวิดีโอฟังอยู่นะมันจะเข้ามาในหัวคุณได้ด้วยนะพูดง่ายๆผมจะตามไปหลอกไปหลอนคุณถึงในฝันเลยนี่แหละนะครับดังนั้นถ้าจะฟังระหว่างไลฟ์คุณก็จะได้สิ่งเนี้ยเข้าไปอยู่ในหัวแล้วมันมีงานวิจัยด้วยนะว่าคนเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะหลับไปแล้วนะครับสามารถตอบสนองต่อคำสั่งของคนภายนอกได้ เออถ้าคุณหลับอยู่เนี่ยแล้วคุณเข้าสู่ช่วงฝันนะผมพูดอะไรอยู่ข้างๆหูคุณทุกวันเนี่ยคุณอาจจะได้สิ่งนั้นเข้าไปในหัวตรงๆเลยก็ได้มันก็เลยเป็นที่มาของการที่บางคนเนี่ยเปิดอะไรไว้ข้างๆหูแล้วเอาเรื่องนั้นไปฝันนะครับสมัยก่อนผมก็เคยเหมือนกันเอ่อที่มันมีเทปเรื่องที่ผมอัดเกี่ยวข้องกับการเรียนไว้ผมนอนหลับไปโดยไม่รู้ตัวอ่านหนังสือมากจนเกินไปแล้วก็หลับไปคาโต๊ะอย่างงั้นแล้วไอ้เสียงเนี่ยมันยังอยู่นะผมก็ยังจำได้ว่าตื่นมาเนี่ย เราเพิ่งเปิดไอ้เรื่องนั้นฟังไปเลยนี่หว่าจำได้เลยว่าเมื่อคืนฝันว่าอะไรแล้วเสียงนี้มันมาจากไหนนะครับอืม
เรียนแพทย์ปี2ทำไงให้ได้ A ทำได้แค่ B B บวกตลอดไม่เคยได้ A เลยอืมอันนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันมันเพราะว่ามันต้องอาศัยการเข้าใจทุกอย่างที่เราเรียนแล้วก็ต้องจำให้ได้เยอะหน่อยนะแต่แน่นอนว่าทำยังไงเราถึงจะจำได้อันนี้เคยสอนไปแล้วนะครับแต่วิธีคร่าวๆก็คือสิ่งที่คุณอ่านไปเนี่ยอ่านเสร็จปุ๊บมันต้องเอาเรื่องนั้นน่ะมาพูดให้ทุกคนฟังได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเปิดดูเช่นคุณอ่านใน iPad หรือในหนังสือแล้วแต่นะครับเสร็จแล้วลองพูดเหมือนกับสอนเด็กสักคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้เรียนแพทย์มาเด็กสักประมาณแบบเด็กม5ก็ได้อย่างเงี้ยโตขึ้นมาหน่อยนะ พูดให้เด็กม5ฟังในเรื่องที่คุณเพิ่งจะอ่านไปเมื่อตะกี้โดยใช้ภาษาธรรมดาที่เด็กม5เข้าใจได้ทั้งเรื่องแล้วคุณจะรู้เองว่าตรงไหนที่คุณติดเจอตรงไหนที่คุณติดใช่ไหมกลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งมันจะทำให้เราจำได้ทั้งเรื่องแล้วก็เข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลได้แบบนี้แหละที่จะทำให้คุณเรียนเก่งแล้วก็หัดเดาใจอาจารย์ว่าเรื่องไหนสำคัญถ้าเราเป็นคนออกข้อสอบจะออกยังไงให้มันยากคุณต้องทำอย่างงี้แล้วกันนะครับ CPAP ยี่ห้อไหนได้ทุกยี่ห้อครับมันรักษาได้หมดเลยนะครับส่วนว่ายี่ห้อที่ราคาแพงเนี่ยมันก็มักจะมีข้อดีกว่าตรงที่ว่าข้อแรกมันสวยกว่ามันเบากว่ามันทนทานกว่ามันเงียบกว่ามันมีโหมดต่างๆมากกว่าใส่แล้วมันสบายมากกว่านะครับแต่ผลในการรักษาไม่ว่าจะรุ่นไหนเสียงดังแค่ไหนใหญ่เทอะทะยังไงมันรักษาได้เหมือนกันหมดเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีทุนทรัพย์มากๆถ้าผมแนะนำผมก็แนะนำอยู่แล้วว่า คุณใช้ ResMed AirSense นะครับ ถ้าเมืองไทยก็จะมี AirSense 10 แต่ถ้าอเมริกาก็จะเป็น AirSense 11 นะครับ คุณใช้ตัวนี้ก็แน่นอนว่าแพงแง่ๆอยู่แล้วนะครับ5-6หมื่นโดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีทุนทรัพย์คุณก็ไปเอายี่ห้อที่มันราคาถูกกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็รักษาได้เหมือนกันปวดบิดท้องเหมือนอยากถ่ายบางครั้งปวดมากจนหน้ามืดอันนี้ต้องไปตรวจแล้วครับว่ามันเป็นอะไรโรงพยาบาลเอกชนชอบเลี้ยงไข้อันนี้ไม่ใช่แล้วครับปกติไม่มีการเลี้ยงไข้นะ โลกเราเนี่ยไม่มีการเลี้ยงไข้นะมันไม่มีการแบบป่วยประคับประคองรักษาให้หายขาดไม่ยอมรักษาให้หายขาดไม่ใช่ครับหมอทุกคนน่ะอยากจะให้หายขาดจะได้หายเร็วๆมันจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับอืมและอีกอย่างหนึ่งไข้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลี้ยงยังไงนะถามผมตอนนี้ยังคิดวิธีไม่ออกเลยในการเลี้ยงไข้นะเลี้ยงไม่ได้นะครับปกติจะเซฟอะไรในช่องตลอดไหมเซฟครับ ไลฟ์ของผมสามารถมาฟังย้อนหลังได้หมดเลยนะครับแล้วก็จริงๆคือผมเนี่ยก็มีทำเป็นเพลย์ลิสต์ไลฟ์อยู่อันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเพลย์ลิสต์ที่มันเกี่ยวข้องกับเรียกเป็นพอดแคสต์นะครับไลฟ์ของพอดแคสต์ไลฟ์เนี่ยจะอยู่ในพอดแคสต์ด้วยนะครับดังนั้นนี่ก็จะมีให้คุณสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเองแล้วก็ไปฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งถ้าฟังไม่จบในวันนี้ก็มาฟังตอนหลังที่เราบันทึกไว้ก็ได้น้องมดมีข้อเสียอะไรบ้างถ้ากินทุกวันไม่มีครับยกเว้นว่าน้ำได้พลังงานเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนาฬิกาตรวจการนอนหลับพบการหลับลึกและพบว่าฝันอย่างละชั่วโมงครึ่งๆแบบนี้บ่อยเวลาที่เหลือนั้นคือหลับไม่สนิทแบบนี้พอจะสำหรับการพักผ่อนในทุกวันได้หรือเปล่าคุณลองดูแล้วกันว่าคุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกยังไงถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายใจนอนหลับเพียงพอไม่มีปัญหาครับแต่ถ้ารู้สึกตื่นมาแล้วมันยังง่วงนอนอันนี้ก็แปลว่านอนหลับมันไม่ค่อยลึกนะครับให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะครับอย่าไปเชื่อนาฬิกามากนาฬิกาเนี่ยโอเคถ้ามันตรงกับความรู้สึกเราใช้ได้แต่ถ้ามันตรงกันข้ามให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองนะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องของ Smart Watch นะครับไปเรียบร้อยแล้วว่าอะไรเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ลองไปฟังดูแล้วกันนะครับขอบคุณคุณมินินะครับที่สนับสนุนมาแล้วก็พี่เหยาที่สนับสนุนมานะครับนอนคว่ำอันตรายเลยหรือเปล่านอนแล้วเหมือนได้ดัดหลังไปด้วยนอนแล้วสบายดีแต่ปวดคอที่ต้องหันก็ในผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยอันตรายหรอกแต่ในคนที่เป็นเด็กเนี่ยอันตรายเพราะมีโอกาสตายสูงเราจะเรียกว่า Sudden Infant Death Syndrome คือเราให้นอนคว่ำอย่างเงี้ยนะครับเด็กเขาจะตายได้ง่ายขึ้นดังนั้นอย่าทำในเด็กนะครับแล้วก็ในคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับผู้ป่วยติดเตียงห้ามนอนคว่ำโดยเด็ดขาดเพราะมันจะมีโอกาสที่สำลักอะไรเข้าไปแล้วก็ตายไปเลยหรือหยุดหายใจแล้วตายไปเลยเหมือนกันนะครับ74หายจากโควิดงูสวัสด์ขึ้นหนังศีรษะทานยารักษาแผลแล้วแต่ปวดจี๊ดขึ้นสมองวันละ3-4ครั้งทาน GABA ไม่ดีขึ้นเลย2อาทิตย์แล้วนอนไม่ได้ปวดจนร้องดังทำอะไรไม่ได้เลยครับบอกเลยนะครับกรณีแบบนี้นี่แหละ
คือเหตุผลที่ผมสนับสนุนให้คนรีบไปฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัสดนะครับเพราะไม่ฉะนั้นจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาถ้ารอยโรคมันหายไปแล้วเนี่ยอาการปวดเจ็บเนี่ยมันอยู่กับเราได้เป็นปีเลยนะครับบางคนเนี่ยเจ็บทรมานเป็นปีแล้วมันก็ไม่หายไปไหนเลยต่อให้กินยาอะไรมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วยาพวกนี้ถ้าให้ขนาดสูงในคนอายุเยอะเนี่ยโอเคมันหายเจ็บเหมือนกันอะหายเจ็บหายปวดแต่จะมีผลต่อสมองทำให้บางคนง่วงซึมไม่รู้เรื่องไปเลยหรือว่าอาจจะเกิดประสาทหลอนขึ้นมาก็ได้นะครับดังนั้นตรงเนี้ยคือการรักษามันไม่ง่ายนะครับต้องไปปรึกษากับคุณหมอว่าทำอะไรอย่างอื่นได้มากน้อยแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ครับอาจจะได้แค่เพิ่มขนาดยาให้มันกินบ่อยขึ้นนะครับแต่ก็จะต้องตามมาด้วยผลข้างเคียงของยาเช่นกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้การที่พาพ่อไปฉีดวัคซีนงูสวัสดตอนนี้เลยเนี่ยอาจจะช่วยป้องกันให้อาการเจ็บปวดของเขาเนี่ยลดลงได้บ้างนะครับก็แนะนำว่าควรจะไปฉีดนะครับอืมนอนดึกทุกวันกินยาแก้เวียนหัว Merisron ก่อนนอนทุกวันนี่มีผลเสียอะไรหรือเปล่ามักจะไม่มีนะครับอาหารเสริม Melatonin กับยาลด CPAM ถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนหลับเลือก Melatonin สิครับผลข้างเคียงมันน้อยกว่า ตะคริวก่อนตอนนอนบ่อยๆแก้ยังไงฟังคลิปเรื่องตะคริวตอนนอนของผมเลยครับมีวิธีแก้ไว้ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผ้าปิดตาตอนนอนมีผลประโยชน์ต่อการแพทย์มีครับทำให้มันมืดนะครับนอนหลับก็ต้องการความมืดเป็นปกตินะครับนอนกลนไม่เยอะแต่อยากใช้ CPAP ได้หรือเปล่าใช้ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถเอาไปตกเบิกอะไรได้นะครับประกันจะไม่จ่ายคุณนะเออคุณสามารถใช้ได้แหละแต่ประกันไม่จ่ายเท่านั้นเองถ้ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้หรือหมอไม่ได้เซ็นบอกว่าให้ต้องใช้นะครับ วัยทำงานควรกินวิตามิน B Complex เสริมไหมไม่ได้จำเป็นครับแต่ถ้าอยากทานก็แล้วแต่นะครับกัดฟันตอนนอนเกิดจากอะไรไปฟังคลิปเรื่องของการกัดฟันตอนนอนนะครับมีสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปเรื่องแมกนีเซียมใช่ครับมีเรียบร้อยแล้วนอกจากแมกนีเซียมและ Melatonin มีอาหารเสริมอะไรที่ช่วยเรื่องการนอนหลับก็มันแล้วแต่คุณอยากจะไปกินเพื่ออะไรนะครับ 5-HT อย่างเงี้ยก็ช่วยเหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมไม่ค่อยได้ไปสนใจเรื่องพวกนี้เท่าไรเพราะมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับ มีคำแนะนำสำหรับทำงานสลับกะกลางวันกับกลางคืนไหมครับมีครับเหมือนตอนต้นไลฟ์ที่พูดไปนะครับแล้วก็ผมเคยมีคลิปเรื่องเกี่ยวข้องกับคนที่ต้องนอนดึกเป็นประจำแล้วก็คนที่ทำงานเข้ากะว่าต้องทำตัวยังไงก็มีสอนไว้เรียบร้อยนะครับกินซิงค์ทุกวันมีผลต่อการนอนไหมไม่มีครับแมกนีเซียมกี่มิลลิกรัมช่วยทำให้การนอนหลับได้ดีต้องไปฟังคลิปเรื่องแมกนีเซียมครับในนั้นบอกไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ฟังเรื่องการทานโอเมก้า3ในคนสุขภาพดีทำให้เป็นโรคหลอดเลือดอุดตันได้จริงหรือเปล่าไปฟังคลิปเรื่องโอเมก้า3หรือน้ำมัน Fish Oil ที่ผมทำไปแล้วครับเล่าไปเรียบร้อยเล่าไว้หมดแล้วนะครับดังนั้นเวลาที่ก่อนจะถามผมเนี่ยไปค้นด้วยตัวเองก่อนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้จริงขนาดนั้นแต่ว่าบางคนจะมีการเกิดหัวใจเต้นผิดปกติได้ถ้าเกิดมีแบบนั้นก็ต้องหยุดกินเป็นธรรมดานะครับ Stem Cell ไม่ได้ดีจริงครับใช้รักษา Parkinson ไม่ได้ครับ Anti-Aging ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับดังนั้น Stem Cell ไม่สามารถทำพวกนั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เขาอยู่ในวงการ Anti-Aging หรือทำเรื่อง Skin เนี่ยก็จะเห็นตรงกันข้ามกับผมอันนั้นก็แล้วแต่เขานะครับสำหรับผมคือยังไม่เห็นด้วยเพราะว่างานวิจัยมันไม่มีนะครับหรือมีมันก็ไม่ชัดดังนั้นจะเอามาใช้ก็ผมก็ต้องเชื่องานวิจัยก่อนเนาะเราไม่ใช่เชื่อเฮ้ยเขาเอามาทดลองกันแล้วมันดีไม่ได้นะครับอืม ที่เหลือข้ามก่อนดีกว่ามันชักจะเยอะพ่อนอนละเมอเกือบทุกคืนเรียกไปนวดนะครับจะเชื่อได้ไหมว่าพ่อคิดถึงเราไม่น่าได้นะครับคลิปกับผู้ป่วย G6PD อันนี้ขี้เกียจทำนะครับ G6PD เนี่ยมันง่ายมากเลยก็คือคุณจะต้องมีลิสต์อันหนึ่งคืออะไรที่คุณห้ามกินบ้างนะครับทั้งยาทั้งอาหารเนี่ยต้องมีลิสต์อย่างงี้ติดตัวแล้วต้องพยายามดูให้หมดนะครับถ้าเป็นเรื่องอาหารก็ต้องท่องจำให้ได้ทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องยาเวลาที่คุณไปหาหมอคุณต้องเอาลิสต์เนี่ยยื่นให้หมอว่า เฮ้ยเรากินยาตัวนี้ไม่ได้นะไม่งั้นมันจะเกิดเม็ดเลือดแดงแตกนะครับที่เหลือคุณก็จะต้องอย่าให้เครียดอย่าออกกำลังกายหนักหักโหมจนเกินไปเพราะว่ามันเม็ดเลือดแดงแตกได้การเจ็บป่วยก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกได้เมื่อไหร่ที่ฉี่คุณออกมาแล้วมันสีแบบเหมือนน้ำล้างเนื้ออย่างนั้นน่ะแปลว่าเฮ้ยเม็ดเลือดแดงแตกแล้วอาจจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยนะครับแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรมามากไปกว่านี้เลยนะครับ
นอนน้อยนอนดึกไม่ได้ทำให้ตับทำงานหนักครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าไปฟังมาจากไหนไม่เกี่ยวข้องกันครับผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจปัจจุบันความน่ากลัวเยอะไหมครับน่ากลัวเป็นเคสนะครับบางกรณีเนี่ยความความเสี่ยงในการผ่าตัดสูงมากแต่ถ้าไม่ผ่าก็ตายแน่นะครับดังนั้นก็ต้องไปคุยกับคุณหมอเหมือนกันนะครับ ลูกชาย14ปิดเทอมนอนตี2ตื่น4โมงเย็นเป็นเด็กสมาธิสั้นเพิ่งตรวจทราบนะครับเป็นเดือนก่อนหมอให้กินยาแต่ไม่ค่อยกินได้เพราะตื่นสายเกินก็ให้เปลี่ยนเวลากินสิใช่ไหมครับถ้าถ้านอนตี2ตื่น4โมงเย็นก็ให้มากินกลางคืนแทนไงใช่ไหมครับเราจะไปกินตอนเช้าทำไมนะครับอืมฟังย้อนหลังพรุ่งนี้ได้ครับชาร้อนบริเวณก้นกบเพราะว่าต้องนั่งทำงานมีวิธีรักษาอย่างไรหาอะไรนิ่มๆมานั่งนะครับอย่าไปนั่งเก้าอี้แข็งๆสิครับ แมกนีเซียมไกลซิเนตซิงค์แมกนีเซียมไกลซิเนตสังกะสีวิตามิน D3 B6 รวมกันในเม็ดเดียวเป็นอาหารเสริมดีไหมครับไม่ค่อยดีครับซิงค์กับแมกนีเซียมมันอยู่ด้วยกันมันแย่งกันดูดซึมนะครับมันมักจะควรจะต้องกินแยกกันแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินรวมกันเข้าไปเลยก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการดูดซึมแมกนีเซียมมันจะโดนขัดขวางโดยซิงค์แล้วก็การดูดซึมซิงค์มันก็จะโดนขัดขวางโดยแมกนีเซียมอาจจะได้เท่าเข้าไปในร่างกายไม่เท่ากับที่เม็ดมันเขียนแล้วกันนะครับ HI 5.7มี Minimal Oxygen Saturation 88%หมอบอกว่าจะใช้หรือไม่ใช้ CPAP ก็ได้ถูกต้องครับหมอว่าดีควรจะซื้อมาเลงหรือเปล่าแล้วแต่คุณเลยครับคุณอยากใช้ไม่ใช้ครับเพราะว่าถ้า5.7เนี่ยมันจะใช้ไม่ใช้ก็ได้ตามสบายเลยนะไม่ได้มีไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะครับแต่ถ้าคุณถามผมก็ต้องเชียร์อยู่แล้วว่าใช้เพราะว่าผมขาย CPAP เนี่ยถูกไหมยิ่งคนมาซื้อเยอะก็กำไรเยอะดังนั้นถ้าคุณจะใช้ก็ขายไม่ได้แปลกใจอะไรนะผมก็พูดตรงไปตรงมาอย่างงี้แหละนะครับ แล้วถ้าถามผมถ้าผมเป็นเสียเองผมก็ใช้เหมือนกันเพราะว่าก็เนื่องจากว่าผมเป็นเจ้าของอะจะเอามาใช้เองไม่ต้องเสียตังค์ก็ใช้มาเลยสิใช่ไหมอย่างตอนเนี้ยผมก็ไม่เคยตรวจการนอนหลับของตัวเองนะว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นแต่รู้สึกว่าใส่แล้วมันดีขึ้นสบายขึ้นเวลาอยู่เวรอะไรเงี้ยใส่แล้วก็ก็นอนหลับได้ยาวขึ้นผมก็ใส่สิใช่ไหมครับแล้วผมก็ไปหิ้วมาจากเมืองไทยผมก็มีอยู่2เครื่องเอ๊ยผมมี3เครื่องด้วยในห้องเนี่ยเอามาเองแล้วก็ใส่ตัวเองก็สบายดีนะครับ นั้นถ้าผมแนะนำคุณก็คือถ้าคุณอยากจะทดลองคุณก็ไปเอามาใช้นะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันใส่แล้วบางคนก็รู้สึกรำคาญก็จะมีปัญหาอย่างนั้นตามมาอีกนะครับ Whey protein จำเป็นต้องดูค่า BCAA หรือเปล่าแล้วแต่ครับไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ69ปีไม่มีโรคประจำตัวออกกำลังกายสม่ำเสมอทำไมเป็นคนนอนง่ายนอนมากง่วงนอนตลอดไปตรวจการนอนหลับครับยิ่งอายุเยอะเนี่ยยิ่งมีการหยุดหายใจในขณะหลับได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นอาจจะมีปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ตอบคำถามสดทางโทรศัพท์ไหมไม่มีครับเจอเพื่อนพูดว่าเลี้ยงไข้พอถามไปรับยาโรงพยาบาลแรกออกฤทธิ์ไม่ทันใจย้ายไปอีกที่ใหม่แล้วก็เห็นผลทันทีหมอคนแรกเลี้ยงไข้อันนี้มั่วแล้วครับมันไม่ใช่หรอกครับคือบางทีตัวโรคมันจะหายเองอยู่แล้วอะนะครับคุณให้ยาไปยังไงมันก็ต้องใช้เวลาในการหายเช่นบางคนบอกว่าเป็นหวัดเนี่ยไปหาโรงพยาบาลแรกมันไม่หายต้องได้ยาฆ่าเชื้อทุกทีนะครับพอได้ยาฆ่าเชื้อปุ๊บหายเลยเปล่าหวัดนี้มันหายของมันเองอยู่แล้วยาอะไรก็ไม่ทำให้หวัดมันหายเร็วขึ้นนะครับ เช่นสมมุติว่าต้องใช้เวลา7วันถึงหายคุณไปหาหมอโรงพยาบาลแรก2วันไม่ดีขึ้นเปลี่ยนโรงพยาบาลที่2ไม่ดีขึ้นโรงพยาบาลที่3พอโรงพยาบาลที่3ปุ๊บหายทันทีเลยคือไงมันก็ครบ7วันพอดีไงหายเลยไม่เห็นแปลกเลยนะครับไม่ได้เลี้ยงไข้ด้วยแล้วมันเป็นอย่างนั้นของมันเองนะครับหรือบางทีตอนแรกมาหาหมอคนแรกอาการมันยังไม่ชัดเจนทำให้วินิจฉัยได้ไม่ถูกโรคก็ให้ยาแล้วมันไม่หายนี่ก็ไม่แปลกพอมาโรงพยาบาลที่2ตอนนี้อาการมาครบทุกประเภทแล้วโอ้ชัดเจนเป็นโรคนี้แน่นอนนะครับ ก็ให้ยาตรงโรคมันก็หายนะครับดังนั้นตอนแรกก็อาจจะวินิจฉัยยากหน่อยเพราะว่าอาการไม่มีอะไรอาจจะมาถึงหมอด้วยเอ๊ะปวดหัวนิดๆหน่อยๆวันแรกไม่เป็นอะไรเลยก็ไม่รู้เป็นไรใช่ไหมแต่พอไปโรงพยาบาลที่2เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่ปวดหัวแล้วปวดหัวมีไข้มีเจ็บตรงไซนัสมากๆโอ้เรารู้เป็นไซนัสอักเสบให้ยาฆ่าเชื้อหายนะครับก็ไม่แปลกใจเพราะว่าวันแรกมันมีแค่ปวดหัวแล้วไม่มีอาการชัดเจนนะครับ เครื่องดื่มนำอะไรแนะนำก่อนนอนที่ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นไม่มีครับแต่บางคนอาจจะชอบดื่มนมอุ่นก่อนนอนก็หลับได้ดีขึ้นหรือชาแคโมไมล์ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ
Favipiravir เป็นยาฆ่าเชื้อที่ทำให้เชื้อดื้อยาได้มากครับได้ครับแต่เชื้อที่ดื้อยาก็คือเชื้อไวรัสนะครับเพราะมันเป็นยาฆ่าเชื้อไวรัสไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับคลินิกความงามจริงหรือเปล่าว่าหมอส่วนใหญ่ไม่ได้จบด้านผิวหนังจริงครับเราใช้บริการอยู่โดยหมอไม่ได้จบแพทย์ผิวหนังโดยตรงจะอันตรายไหมครับแล้วแต่ดวงครับถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคุณหมอที่เขาเก่งแล้วก็มีการเรียนคอร์สเสริมเติมเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมอที่แบบไปหัดเอาเองอันเนี้ยอันตรายแล้วนะครับแล้วก็เป็นคลินิกที่บางทีราคาถูกแต่มีโพรโมชันเยอะคนก็บอกเฮ้ยดีราคาถูกโพรโมชันเยอะเราก็โดนหลอกไปใช้ของที่มันมีปัญหาอันนี้ก็จะอันตรายได้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าหมอคนไหนจบอะไรก็ไปขอดูที่คลินิกก็ได้เขาก็มีให้ดูอยู่แล้วนะครับว่าเขาจบอะไรมานะครับอย่าลืมนะครับว่าวันพรุ่งนี้ผมอาจจะไลฟ์แล้วก็ถ้าไลฟ์จริงๆเนี่ยก็จะเป็นไลฟ์เฉพาะของเมมเบอร์เท่านั้นนะครับคนอื่นฟังได้แต่ว่าจะตอบเฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นนะครับอืมเสียดราวนมฝั่งซ้ายมีโอกาสเป็นโรคอะไรไหมครับมีครับหลายโรคเลยครับแต่บอกไม่ได้ว่าคุณเป็นโรคอะไรนะครับ โรคกระเพาะก็เป็นหนึ่งในนั้นกรดไหลย้อนก็เป็นหนึ่งในนั้นไส้เลื่อนของกระบำลงก็เป็นได้นะครับหรือเป็นนิ่วในไตข้างซ้ายก็ได้นะครับเนี่ยมีพวกนี้ได้หลายอย่างนะครับอ่านหนังสือเรียนก่อนนอนหลับแน่นอนใช่ครับโอเคผมว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ประมาณสักเท่านี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะที่เหลือเราค่อยไปคุยกันวันอื่นดีกว่านะครับมีหัวข้ออะไรไหมไม่มีครับหัวข้อก็มั่วๆขึ้นมาเองนะครับเราก็จะคุยอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะกฎการนอนหลับ94นาทีมีผลจริงหรือเปล่าจริงครับนอนหลับยากหายไปแล้วก็ดีแล้วครับ เจอกับ Emuno ได้ยังไงก็ดูช่องเขาแล้วก็มีคนเอามาบอกว่าเฮ้ยเราควรจะไปไลฟ์กับเขานะครับเราก็รู้จักเขาทางนั้นนะครับแคลเซียมในหลอดเลือดเกิดจากอะไรเกิดจากการอักเสบของหลอดเลือดครับอักเสบมากความดันสูงไม่ยอมรักษากินโซเดียมกินเค็มเยอะๆก็เป็นนะครับเป็นเบาหวานก็ยิ่งเป็นใหญ่เลยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกินโซเดียมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกินแคลเซียมสูงไปหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับไม่เกี่ยวเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวอยู่นานก็ยิ่งถามเยอะนะครับวันนี้เราก็จะให้ถามประมาณสักเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาคุยกันใหม่แล้วกันโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับเราปล่อยแสงอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนี่แล้วก็มีหลายอย่างที่เราสามารถทำได้นะปกติผมก็ชอบคุยไปด้วยแล้วก็ปล่อยพวกนี้ไปด้วยแปลกดีเหมือนกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับนอนหลับให้สนุกนะครับบ๊ายบาย